สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับก่อนที่ผมจะโปรยว่าประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คือประเด็นอะไรผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าต้องให้ทีมงานของผมนะฮะเตรียมบายสีพานพุ่มนะรวมถึงนะอาหารคาวอาหารหวานนะฮะทูบดอกไม้นะครับไปแก้บนนะฮะเพราะว่าสำเร็จแล้วนะฮะที่เราได้เรียนเชิญท่านสวมาในรายการหลังจากที่มีความพยายามอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงประเด็นที่ผมจะถกก็คือเรื่องของสวแน่นอนฮะแต่วันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะก่อนหน้านี้นะครับเราเปิดโอกาสให้กับอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเรียกว่าฝั่งฝักฝ่ายอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับได้ออกมาเปิดข้อมูลต่างๆรัวๆวันนี้ท่านให้เกียรติมาเพราะฉะนั้นก็ต้องให้พื้นที่กับท่านในการอธิบายนะครับแน่นอนตอบคำถามที่ผมจะมีคำถามบางคำถามนะที่ท่านต้องตอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ท่านมาอธิบายว่าท่านตั้งข้อสงสัยกับฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกันว่าไอ้แบบนี้เขาเรียกหัวหรือเปล่านะครับขอต้อนรับนะครับสมาชิกวุฒิสภาและโฆษกกรรมาธิการกิจการวุฒิสภานะครับท่านพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ครับสวัสดีครับท่านสวครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่โก้ครับอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะวิชาการสื่อสารทางการเมืองครับอาจารย์วรนัยวณิชกะอาจารย์โก้ครับสวัสดีครับอาจารย์โก้ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้ท่านสวด้วยความเคารพนะเปิดพื้นที่ให้นะแต่ผมอาจจะต้องเปิดการสนทนาแบบนี้ก่อนได้ครับท่านกำลังจะบอกกับคุณผู้ชมว่าเฮ้ยสิ่งที่ท่านบอกเนี่ย1 ใน 5 ล้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าไอ้1 คนนั้นเนี่ยมันคือเกิดขึ้นกับการเลือกสวครั้งนี้แหละเอางี้ครับพี่คุณต้องการให้คนประชาชนเชื่ออย่างนั้นเลยเหรอผมมารายการนี้ตอนแรกผมก็อ่านรายการชื่อถกไม่เถียงคราวนี้ผู้ช่วยผมนี่เขาบอกว่ามันจะเป็นรายการถกไม่เอียงหรือเปล่าไม่เอียงครับไม่เอียงนะเปิดโอกาสนะฮะโอเคก็คือความน่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีครับมันก็มีโอกาสจะเกิดครับแต่อย่างนี้ครับผมเป็นอาจารย์คณิตศาสตร์นะครับแต่ความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับภาษาเขาเรียกภาษาคณิตศาสตร์แล้วกันนะครับแล้วอีกอย่างถ้าใครเรียนสายศิลป์มาเนี่ยถ้าฟังเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เนี่ยผมเชื่อว่าแบบทุกคนว้าวหมดครับเหมือนกับการที่เราดูมายากลนะครับเฮ้ยเสกนั่นหายเสกนี่หายอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นแต่ผมจะพูดอย่างนี้ครับว่าไอ้คำว่าความน่าจะเป็นเนี่ยตามหลักภาษาคณิตศาสตร์เนี่ยคือเรียกความน่าจะเป็นแต่ถ้าเป็นภาษาเขียนหรือภาษาทั่วไปเนี่ยเขาใช้คำว่าคาดการณ์ถูกไหมฮะคาดการณ์ว่าเพราะถ้าเป็นภาษาทั่วไปที่เราสื่อสารกันเขาเรียกว่าคาดเดาหรือเดาถูกไหมฮะแต่ถ้าภาษาวัยรุ่นหน่อยเรียกว่าอะไรฮะมโนแต่ถ้าด่ากันเรียกว่าอะไรครับมั่วคือจริงๆแล้วทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะบอกว่าที่คุณตั้งสมมติฐานมาทั้งหมดเนี่ยคิดยังไงก็ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะเราทราบทั้งโจทย์และก็คำตอบรู้ว่าผมได้กี่คะแนนรู้ว่าท่านเกียงไก่ได้กี่คะแนนรู้ว่าได้ท่านมงคลสุรสัจจะได้กี่คะแนนแล้วรู้ว่าคนที่เลือกทั้งหมดคุณไปซูมไปใช้ AI จับภาพแล้วก็บอกว่าอันนี้ซ้ำกันเป็นแบบนี้เพื่อที่จะหาวิธีการเหมือนรายการ180 IQ ที่พยายามคำนวณออกมาแล้วก็ได้ออกมาเป็นคำตอบครับถามว่ามีโอกาสจะเกิดไหมก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสแต่โอกาสมันน้อยมากเลยครับก็อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างเรื่องอะไรเรื่องฉลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมฮะเนี่ยงวดวันที่ 16 ตุลา 2565ออกเลขรางวัล613106นะฮะ613106งวดถัดไป11 พฤศจิกา 2565 913106บางคนคำนวณในหนังสือพิมพ์บอกว่าโอกาส1 ในแสนแต่มันก็ถือว่าเยอะนะ1 ในแสนแต่ขอโทษนะครับมันไม่ใช่1 ในแสนนะถ้าเอาคำนวณกันจริงๆอ่ะเพราะอะไรเพราะว่างวดมันติดกันเราต้องไปย้อนดูว่าในอดีตกองฉลากเนี่ยออกมาตั้งแต่กี่ครั้งจนถึงวันนี้ทั้งหมดกี่ครั้งแล้วโอกาสที่จะออกติดกันมีกี่ครั้งคือคำนวณยังไงก็ได้ครับแต่ผมถามคุณก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีโอกาสจะเกิดมันก็มีโอกาสจะเกิดครับใช่ครับเพราะฉะนั้นท่านกำลังบอกนี่คือโอกาสที่มันจะเกิดแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วใช่ถ้าถามผมนะถ้ามันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรือยากมากๆกว่านี้อีกก็คือซ้ำคะแนนที่1 ถึงที่ 10เท่ากันหมดทุกกลุ่มอันนี้ผมว่าสงสัยได้เลยคนที่ได้คะแนนที่1 ถึงที่ 10เนี่ยเฮ้ยเท่ากันหมดเลยเฮ้ยอย่างนี้ผมว่าโอกาสหัวแบบสูงมากแต่นี่ทำให้มันเนียนไงถ้ามันอันนี้ผมตอบไม่ได้แล้วไม่ใช่มันอาจจะอันนี้ตอบไม่ได้ทำให้เนียนก็ไม่สามารถที่ทำให้โอ้โหเป๊ะทั้งหมดแต่ทำให้มันเนียนมันเลยดูว่าเอ้ยนี่ไง
ก็อันนี้ผมตอบไม่ได้ แต่ว่าคือนี้เรา โอเค กำลังก็เหมือนทุกคนก็พยายามจะมองว่าเอ้ยมันมีซ้ำกันต้อง18ใบมันนั่นมันนี่แต่ผมว่ามันในเมื่ออย่างที่บอกครับ ท่านสวเป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์ครับเคยเป็นอดีต อดีตอาจารย์ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ถ้าอย่างนี้ เป็นอาจารย์ ผมถามแบบง่ายๆก่อนที่จะไปที่อาจารย์โก้นะครับ ครับ สมมตินะฮะสมมติคุณครูให้เด็กนักเรียน 20 คน ครับ เดินเข้าไปในห้องสอบ ครับ ถูกต้องไหมครับแล้วให้เขียนเลข1 ถึง 150 ครับ แล้วให้เขียนเลยนะเลขอะไรก็ได้นะครับ 10 เลข ครับ 20 คนนะฮะ ครับ ปรากฏว่า 20 คนออกมาเขียนมาเป๊ะ อืม ตรงกันเป๊ะแล้วเรียงลำดับตรงกันเป๊ะด้วยนะครับ ครับ ทั้ง 20 คนเลยค ครั รับบ ในฐานะที่เป็นอาจารย์เป็นครู อ่า สงสัยไหมครับเด็ก 20 คนเนี่ย ผมเอา น เคส เตรียมกันห เค รือ ส เปล่า ที่ผมเคยเจอแล้วกันคือผมสอนคณิตศาสตร์แคลคูลัสแคลคูลัสเนี่ยแล้วมันเป็นข้อสอบอัตนัยคือต้องบรรยาย แล้วผมให้โจทย์ไปประมาณ 5-6 ข้อผมจำไม่ได้ว่ากี่ข้อมานานแล้วมันเกือบ20 ปีแล้วแล้วมันมีเด็ก2 คน2-3 คนผมจำไม่ได้มันนั่งติดกันนะฮะแล้วมันเขียนข้อถูกอ่ะถูกไม่แปลกเวลาตัวข้อสอบตัวถูกนี่มันง่ายเฮ้ยผิดเนี่ยมันดันเขียนบรรทัดแต่ละบรรทัดเนี่ยมันเหมือนกัน ตัวเลขเหมือนกันอ่ะแล้วผมก็ถามเรียกไอ้กรรมการคุมสอบมาว่าเฮ้ยน้องมาดูถามพี่นิดพี่ไม่เห็นว่าเด็ก2 คนนี้มันลอกกันป่ะ ครับ มันก็บอกไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นนะอาจารย์โอเคไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเนี่ยแล้วผมจะบอกว่าไอ้เด็ก2 คนนี้ลอกกันได้ไหมผมบอกว่าสมมุติว่าเป็นหลานของพี่ทินแล้วกันพี่ทินผมขออนุญาตปรับตกนะเพราะ2 คนนี้มันเหมือนกันอ่ะแต่ผมไม่เห็นหรอกว่ามัน โอเค ว่ามันจะมันทุจริตแต่เพราะมันเหมือนกันอ่ะเอาว่าผมไม่สบายใจแล้วกันผมขอปรับตก มันแฟร์หรือเปล่าอันนี้ก็มีเหตุมีผลแต่อันนั้นคือเด็ก 2 คน ก็เด็ก แต่อันนี้คือ 18-20 คนนะที่เหมื แต่ อน จาก เด็ 3,000นะแต่จาก 3,000นะมันไม่รู้ผมไม่รู้ผมตอบไม่ได้ด้วย โอเคไม่เป็นไรนี่ผมเปิดฟอร์อย่างนี้ เปิ นะ ดฟอร์ แต่ผมจะให้โอกาสท่านอธิบาย ใช่ ที่ท่านตั้งข้อสังเกตกับฝั่งตรงข้ามบ้าง ได้ เพื่อความเป็นธรรม ได้ แต่ก่อนที่จะไป แต่ไม่ใช่อาจารย์โก้ก่อน อาจารย์โก้ฟังท่านสวอธิบายแบบนี้อาจารย์เอาอย่างงี้ภาษาชาวบ้านตอนนี้ก็มีบอกว่าโอ้โหท่านฮะสีข้างไม่ถลอกเลยแหละฮะท่านแถแบบนี้เอาพูดตรงๆเขาพูดกันอย่างเงี้ยอาจารย์โก้ว่ายังไง คือประการแรกผมจะไม่ริอาจบอกว่าใครโกงใครไม่โกง เพราะขนาดพูดว่าลงผิดกลุ่มยังโดนฟ้องได้ เพราะฉะนั้นผมยังไม่อยากบอกว่าใครโกงใครไม่โกงนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจะมาดูสิ่งที่คุยกันเมื่อกี้นะฮะเรามีกลุ่มสวผู้สมัครสวกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็พบว่าใบเลือกตั้ง 18 ใบกาถูกเหมือนกันหมด 10 ลำดับ ครับ ความเป็นไปได้เรื่องนี้อาจารย์ลอยบอกว่า 1 ต่อ 5,000 ล้านความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเรามีตัวเลข 1 ต่อ 5,000 ล้าน ครับ นะครับทีนี้ถ้าเราใช้ทฤษฎีเท็กซัสมือปืนยิงใช่ไหมครับ ใช่ท่านบอกใช่ไหม Texas ยิงกราด ใช่ครับ ยิงกราดยิงกราดยิงกราด แล้ว ทฤษฎีนี้ก็จะไปวงกลมที่ 1 ก็ 1 ก็พอสรุปว่ามันเป็นไปได้ แต่เราก็ควรจะดู 5,000 ล้านด้วยว่าเฮ้ย5,000 ล้านนี่ก็คือความเป็นไปได้ว่าไม่ได้ว่าโกงนะแต่มีพิรุษอาจจะโกงมันมีพิรุษและในเมื่อเราเอา1กับ 5,000 ล้านเนี่ยมาวางข้างกัน 5,000 ล้านมันน่าจะมีน้ำหนักพอที่จะมีพิรุษส่งกกต มากกว่า ตตรวจสอบทำสำนวนส่งไปที่ศาลและก็ให้ศาลพิจารณาตรวจสอบว่าสรุปแล้วโกงหรือไม่โกงนะครับผมว่ากระบวนการมันน่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ควรใช้น้ำหนักกับ 5,000 ล้านมากกว่า1เป็นไปได้ แต่น้ำหนักมันต่างกันเยอะนะครับแต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่ศาลอยู่ที่กกตว่าจะส่งสำนวนคดียังไง อันนี้คือโอเคเข้าใจมุมของอาจารย์โก้แต่ท่านสวพิสิทธิ์แน่นอนล่ะท่าน ครับ ผมถามท่านก่อนหน้าที่จะเข้ารายการนะท่านคิดว่ากกตจะออกมาแบบไหนท่าน คือผมก็ตอบไม่ได้ครับ เอาตรงๆ มันอยู่ที่ คือสุดท้ายแล้วนะวันนี้สิ่งที่เราคุยกันวันนี้เราคุยกันหลักฐานนี่คือสมมติฐานนะ คือผมยกตัวอย่างไม่รู้ว่าพี่โก้หรือว่าอาจารย์โก้หรือว่าพี่ทินเนี่ยเคยดูหนังเรื่องทนายปีศาจไหม ทนายปีศาจมันมีตอนหนึ่งในเรื่องของหมอกรน่ะ อ่าฮะ ที่ทำเกี่ยวกับคดีล่วงละเมิดทางเพศ แล้วทนายปีศาจทำไงครับ จิตตีทำไงครับ ตั้งสมมติฐานขึ้นมา แล้วก็ตอนเนี้ยเหมือนพวกผมเนี่ยถูกเหมือนกับ ถูก ตั้ง ตั้ง สมมติ สมมติฐาน ฐานขึ้นมา แล้วถูกศาลเต้ตัดสินแล้วนะว่าผิด คือหลักฐานอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะผมอยู่ในโรงแรมนั้นมันไม่มีอ่ะแต่วันนี้ผมถูกตัดสินว่าผมกระทำความผิดแล้ว คืออันนี้มันรู้สึกได้ว่ามันไม่เป็นธรรมกับพวกผมอ่ะ ผมเห็นใจท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะยุติธรรมที่สุดคือให้กกตส่งสารให้ศาลเป็นผู้พิจารณาไปเลย ผม มัน ถาม จะได้ชัดเจน ผมถามพี่ทินแบบ ถูกต้องไหมฮะจะได้เคลียร์ตัวท่านไปเลย พี่ทินเข้าใจผมที่พี่ทินพูดน่ะมันพูดง่ายเพราะว่าพี่ทินไม่ได้เป็นกกต
พี่ทินเคยรู้ใช่ไหมว่ามันมีกกตที่ตัดสินส่งไปแล้วอะให้ใบส้มด้วยซ้ำไปอะติดคุก แล้วก็มีอะไรครับเสียค่าปรับใครจ่ายครับรัฐบาลจ่ายให้เหรอครับไม่ใช่นะครับพี่ทินจ่ายเองนะครับแล้วถ้าพี่ทินเห็นหลักฐานเฮ้ยผมก็ไม่เห็นด้วยพี่ทินเห็นไหมพี่โก้เห็นไหมครับหลักฐาน เราไม่เห็น 7 แผ่น ในความเป็นธรรมเราไม่เห็น ไม่เห็นนะครับแล้วเราไม่เห็นน่ะคุณก็พูดได้ครับก็สงสารดีครับ แต่ถ้าผมเป็นคนที่เห็นน่ะหรือพี่ทินเป็นคนที่เห็นพี่โก้เป็นคนที่เห็นน่ะเอาหน้าที่อะในฐานะอาจารย์น่ะเอาฐานะที่พี่เป็นพิธีกรก็ได้ ผมถามว่าเฮ้ยเราต้องรับผิดชอบอะกับสิ่งที่เราทำอะ โอเค หลัก เฮ้ย ฐา นี่ น น่าคิดนะฮะ หลักฐานที่อยู่ในสำนวน หลักฐานสำคัญหลักฐานที่อยู่ในสำนวนเราไม่เห็น เราไม่เห็น แต่มันมีหลักฐานที่มันลอยอยู่ไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์ลอยนะฮะ อันนั้นหลักฐานที่ตั้งสมมติฐาน ไอรอขึ้นมานะครับที่มาจากภาพของกล้องกกตเอง แล้วเอาเลขต่างๆ แล้วก็มาพลอตใส่เป็นตัวเลข ครับ ใน Excel ออกมา แล้วมันทำให้เกิดข้อสงสัยนะครับ ครับ รวมถึงพยานบุคคลที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันมีการ ค พ รับ ยายามที่จะจ้างคนนู้นคนนี้เอาโอนเงินมาให้คนนู้นส่งให้คนนู้นคนนี้คนนั้นที่ออกมาพูดเองพยานไอ้พวกนี้หลักฐานมันไม่เพียงพอหรอครับท่าน คือ สว พยานเนี่ยที่ผมทราบมาจากไม่ว่าจะหลายที่ออกมาพูดกันเนี่ยเขาที่ผมฟังมาหลายๆสื่อก็บอกว่า 5% เอง 5% เนี่ยวันนี้เราก็เชื่อไปแล้ว คือต้องบอกว่าสังคมอะตัดสินพวกผมไปแล้ว ว่ากระทำโกง ครับ เปลี่ยนแล้วนะเมื่อก่อนใช้คำว่าหัวเนาะวันนี้เราเปลี่ยนแล้วเป็นคำว่าโกงแล้วคือ 5% ที่คุณเห็นเนี่ยคุณบอกว่าเราโกงแล้วครับ ครับ แต่วันนี้ผมถามว่าแล้วอีกที่เหลือ 95% เนี่ยคุณยังไม่เห็นเลยว่าหลักฐานคืออะไร ครับ ถูกไหมครับ ครับ และ 5% ที่มาพูดเนี่ยผมต้องถามว่าที่ให้การกับกกตกับที่ออกมายืนว่าพูดในสภาหรือที่ไหนก็แล้วแต่มันจริงไหมมันตรงกันไหมและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับตามหลักกฎหมายนะครับ ครับ ผมถามยังง่ายๆครับพี่ทิน ครับ พยานที่มาให้การเนี่ยเป็นพยานที่มีส่วนได้เสียไหมครับ มีไหม ส ค อ รั บบ ตก เป็นสวสอบตก อืม เป็นสวสำรอง แล้วบางคนก็เป็นนักวิชาการที่อะไรครับ ที่สมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ไม่รับเลือกเป็นองค์กรอิสระ ผมถามว่าถ้าพี่ทินเป็นกลางพี่โก้เป็นกลางอ่ะ ครับ พี่โก้ให้ความเป็นธรรมผมได้ไหมว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันถูกต้องแล้วไหมที่คุณมาตัดสินพวกผมว่าผมทำนู่นทำนี่โดยที่เห็นข้อมูล 5% กับหลักฐานของคนที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียกับการกระทำการเลือกตั้งแบบนี้ คือผมไม่ได้มาขอร้องอะไรนะผมขอความเป็นธรรม อ่ะอันนี้อาจารย์โก้จะเสริมนิดนึงนะ ขออนุญาตนิดนึงก็อยากให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับผมว่าประชาชนยังไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดนะครับประชาชนไม่ได้เป็นศาลเตี้ยคือศาลเตี้ยนี่ก็คือว่ากลุ่มคนที่ใช้อำนาจที่ไม่ได้อำนาจตามกฎหมาย ใช้อำนาจของตัวเองเนี่ยไปลงทันคนใดคนหนึ่ง นั่นคือศาลเตี้ยแต่การที่ประชาชนมีความเชื่อออาจจะเชื่อถูกหรือเชื่อผิด แต่มีความเชื่อในทางใดทางหนึ่ง อันนั้นไม่ใช่ศาลเตี้ย มันก็เป็นสิทธิของประชาชนที่มีความเชื่อ ซึ่งประชาชนก็มีความเชื่อ ครับ ในทุกเคสทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นคดีข่มขืน อาชญากรรมอะไรก็แล้วแต่ ครับ มันคือสังคมมันมีความเชื่ออยู่แล้ว ครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือแน่นอนเราคงเห็นด้วยกันว่าประชาชนณตอนนี้ส่วนมาก จะมองว่ามีการพูดจริง มีการโกงจริง ใช่ แต่นั่นคือความเชื่อของประชาชน ครับ สุดท้ายแล้วเราก็ไปว่าที่หลักฐานที่กกตมีอยู่ และก็สำนวนที่กกตจะยื่นให้กับศาลรัฐธรรมศาลฎีกานะครับแต่ว่าผมว่าประชาชนถูกต้องแล้วที่มีความคิดเห็น ถูกต้องแล้วที่มีจุดยืนไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ สมมุติว่าทางคุณไอรอทางคุณไอติมออกมาให้ข้อมูล ท่านสวก็ออกมาให้ข้อมูล ทั้งสองฝ่ายให้ข้อมูลพอๆกัน ประชาชนตัดสินเองว่าจะเชื่อใคร หรือไม่เชื่อใครเป็นสิทธิของประชาชน ผมว่ามันไม่ใช่ศาลเตี้ยเท่านั้นเอง สามารถที่จะตั้งคำถามได้ ตั้งคำถามได้ ส่วน ตรวจสอบ เท็จจริง ได้ ยังไงท่านสวผมเห็นด้วยกับท่านสว ครั นะ บ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยเท็จจริงเราไม่รู้หรอกต้องมาให้ในสำนวนจะมีอะไรยังไง เราก็ไม่รู้หรอก คนที่รู้ก็คือคนที่นำสำนวน คือ ตั้งแต่ DSI ครับ แล้วก็คณะกรรมการที่ 20 คณะที่ 26 26กับ แล้วไปเป็น 36 ถูกต้องไหมฮะ26 บอกเฮ้ยเรามีหลักฐานชัดเจนแล้วนะเนี่ย200 กว่าคนน่ะผิดพอมาคณะ 36 บอกไม่ผิดเลยอ้าวแล้วตกลงมันคืออะไรเนี่ยมันหน้ามือเป็นหลังเท้าได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ผมไม่แปลกหรอกครับ เพราะคณะ 26 พี่เทียนรู้ไหมว่าใครทำอะใครสืบใครสอบหาข้อมูล ใครครับ เอ้า DSI ไม่ใช่เหรอครับถูกไหมฮะ DSI ไม่ใช่เหรอครับ แล้ว DSI ตอนนั้นอยู่ฝ่ายไหนครับ อ่ะ อยู่ฝ่าย ท่านสวเราจะบอกว่ามีการแบ่ง ผมแค่พูดให้ฟังว่า แล้วแหละฮะ ผมแค่พูดให้ฟังไว้ว่ามัน DSI ครับอยู่ฝ่ายบริหาร โอเค แล้วคุณมาตรวจสอบฝ่ายนิติบัญญัติแบบนี้อันที่หนึ่งนะครับ โอเค คุณใช้อำนาจแบบนี้ ครับ แล้วผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้า
ถ้าตำรวจ1 คนไปจับผู้ต้องสงสัยมาคนหนึ่งแล้วตั้งสมมติฐานแบบเมื่อกี้เลยเนี่ยเนี่ย1,500 ล้านมันน่าจะเกิดขึ้นครับคุณผิดแน่นอน โดยที่ไม่ดูเส้นเงินไม่ดูอะไรเลยเฮ้ยผมถามพี่ทินเลยว่าพี่ทินตัดสินเขาได้เลยมาว่าเนี่ยจากเนี้ยเขาผิดแน่นอนมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะมันต้องสิ้นข้อสงสัยมันต้องสิ้นข้อสงสัยนั่นคือศาลถูกแต่ผมกำลังจะบอกว่าผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ผมอาจจะบอกว่าผมถูกตัดสินจากศาลเตี้ยยังไงคุณดูในคอมเมนต์สิครับมีใครชื่นชมผมบ้างครับผมถามคุณอย่างนี้เลยเอาผมถามแบบนี้เลยไม่มีคนด่าผมทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรผมมาอันดับ7แล้วผมถามกกต.วันนั้นว่าผมทำอะไรผิดครับคุณกล่าวหาผมแบบนี้หลักฐานคุณมีไหมไม่มีแล้วให้ผมตอบอะไรครับอันนี้คือสิ่งที่ผมขอความเห็นใจโอเคงั้นผมเห็นใจท่านเข้าใจแป๊บนึงท่านสวในรายการของคมชัดลึกของคุณวราวิทย์เนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่อ่านคอมเมนต์แต่ตอนนี้ท่านอ่านคอมเมนต์ไม่ใช่ผมบอกว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์ฮะแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าคือผมไม่ต้องไปเปิดคอมเมนต์หรอกเอาไว้มีรูปผมไปแต่งเต็นนู่นแต่งนี่ที่ผมเปิดเห็นผมก็เปิดผ่านแต่ผมไม่ไปนั่งอ่านคอมเมนต์เนี่ยเข้าใจเอาอย่างนี้ท่านยังมีหลากหลายที่จะคำถามที่จะถามท่านเกี่ยวกับเรื่องของท่านนะแต่อย่างที่ผมบอกต้องให้ความเป็นธรรมผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวเดี๋ยวให้ท่านเปิดบ้างได้ครับท่านเปิดบ้างว่าท่านตั้งข้อสงสัยอย่างไรกับฝั่งจะเรียกว่าฝั่งตรงข้ามได้ไหมผมไม่แน่ใจนะแต่ฝ่ายที่ตรวจสอบท่านนะว่าเนี่ยสงสัยท่านกล่าวหาท่านท่านก็มีข้อมูลเหมือนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพวกคุณก็ควรหรือเปล่าอันนี้คือผมตั้งข้อสังเกตโอเคเดี๋ยวตั้งข้อสังเกตเปิดพื้นที่ให้เลยนะฮะพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาตามครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับอยู่กับท่านสว.พิสิทธิ์นะฮะและอาจารย์โก้นะครับพูดคุยกันต่อนะฮะอย่างที่ผมสัญญาไว้เปิดพื้นที่ให้กับท่านเต็มที่เลยท่านมีข้อสงสัยเหมือนกันว่าเดี๋ยวก่อนนะฝั่งพรรคของพรรคประชาชนเองเนี่ยลักษณะการทำของคุณเนี่ยมันเข้าข่ายหรือเปล่าเลยตั้งข้อสงสัยเปิดพื้นที่ฮะท่านสงสัยอะไรยังไงแล้วทำไมท่านถึงสงสัยแบบนั้นผมขออนุญาตนะครับผมสงสัยอยู่ประมาณ5ประเด็นครับมาคือผมเอาง่ายๆครับคือวันที่จะเลือกตั้งคือวันที่26 มิถุนายน 2567ก่อนวันการเลือกตั้ง1 วันคือ25 มิถุนายน 2567ครับมีเขาเรียกว่าคณะหนึ่งเขาเรียกว่าสว.ประชาชนครับไปร่วมกับไอลอนะครับนี่คือผมข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือพิมพ์เดนิวนะฮะซึ่งก็อ้างอิงว่าเนี่ยไปร่วมกันจัดงานเพื่อจะทำหน้าที่ในการพบปะประชาชนพบปะแลกเปลี่ยนแนะนำตัวกันเขาพูดอย่างนี้ในหัวข้อข่าวในข่าวนะครับแล้วก็มีคลิปมีภาพทุกอย่างเลยเขารวมตัวกันประมาณ300 คนเขาว่าอย่างนั้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงนี่ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าประเด็นหลักๆก็คือประเด็นแรกที่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตแล้วกันก็อยากจะให้ทางไอลอเนี่ยที่เป็นผู้จัดงานเนี่ยได้มาชี้แจงกันนิดนึงเพราะก่อนที่จะเข้างานเนี่ยมันจะต้องมีการลงทะเบียนครับลงทะเบียนลงทะเบียนเนี่ยนะครับซึ่งผมก็อ้างอิงจากในเว็บไซต์ไอลอเลยซึ่งไม่รู้ว่าลบไปหรือยังนะครับตอนนี้ผมก็แค่แคปมาได้ว่าเขาเรียกว่ารวมจุดยืนว่าที่สว2567ใครตอบอะไรบ้างในซีเนต67บ้างมันเป็นคำถามที่เราต้องลงทะเบียนก่อนที่จะเข้างานก่อนเข้างานต้องลงทะเบียนแล้วจะมีคำถามแล้วต้องตอบคำถามเนี่ยฮะใช่ครับผมยกตัวอย่างคำถามให้ฟังสัก 2-3 อันนะครับเช่นคำถามว่าท่านเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แต่ยกเว้นหมวด 1 หมวด 2เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคำถามที่1นะฮะอย่างสมมติมันมีหลายคำถามนะแต่ผมยกตัวอย่างไปสัก2 อันแล้วก็นิรโทษกรรมคดีการเมืองยกเว้นคดีมาตรา112ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับอันที่3แก้ไขมาตรา112ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคำถามพวกนี้ถามทำไมครับเพราะอะไรครับผมกำลังจะบอกอะไรครับท่านสังเกตว่าไงผมไปตั้งข้อสังเกตอันนี้เป็นไม่เหมือนกับที่เมื่อวานผมไปออกรายการที่วราวิทย์นะครับผมไปเปิดดูข้อบังคับระเบียบของกกต.ว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกวุฒิสภาเหตุผลที่ผมเปิดเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเพราะรายการนี้แหละเพราะอาจารย์จ้าเองท่านบอกว่ามันมีพรบตัวนี้ผมก็เลยไปเปิดดูครับข้อ10เนี่ยนะครับในหมวดของข้อห้ามในการแนะนำตัวครับเขาบอกว่าข้อห้ามคือห้ามผู้สมัครหรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัครนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวอ้าวแล้วคำถามที่ผมอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยมาตรา112เนี่ยผมขออนุญาตอ่านในนิดนึงนะครับคือมาตรา112อยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับเดี๋ยวต้องบอกประชาชนให้มันชัดๆว่าไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญนะฮะผู้ใดหมิ่นประมาท
ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี ครับ คำถามพวกนี้มันเข้าข่ายไหมครับ เราเข้าข่ายไหมต้องถามก่อน เพราะว่าการแก้หมวดทำไมต้องถาม เพราะในเมื่ออันนี้มันเป็นข้อห้ามในการเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัว แล้วนี่มันคุณกำลังถามคำถามนี้ เพื่อให้คนที่กรอกจะเข้าไปใน 300 คน ท่านกำลังจะบอกผม แค่ สรุป ว่า อย่างนี้ สุ่มเสี่ย นะ ง ค แล้ รับ วกัน เพราะว่ามันมีในพรบว่าด้วยได้ อันนี้เขาเรียกว่าระเบียบกกต ระเบียบกกตว่า ใช่ ห้าม ห้าม นำ ห้ามเขาบอกว่าห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัว แล้วท่านกำลังจะบอกว่าโอเคนี่คือข้อห้ามของกกตถูกต้องไหม ใช่ครับ แต่เผอิญวันที่ 25 มิถุนายน ก่อนจะเข้าเนี่ยเขาต้องตอบอันนี้ต้องตอบคำถาม จะต้องตอบคำถามก่อนเข้าไปในห้อง ถูกต้องครับ ใช่ไหมครับ ซึ่ง ใช่ครับ จะมีคำถาม ซึ่งบางคำถามเนี่ยท่านสวกำลังจะบอกว่าเฮ้ยเข้าข่ายข้อห้ามของกฎของกกตหรือเปล่า ผมแค่สงสัยนะ อันนี้แฟร์อันนี้แฟร์ถ้าจะตั้งข้อคำถามแบบนี้แฟร์แต่ถามว่า อันนี้ดุลพินิจของกกตนะ ถูก ผมตอบไม่ได้นะ เราก็ตอบไม่ได้อาจารย์โก้ ตามหลักการรัฐศาสตร์แล้วกันนะครับ ครับ แล้วทุกคนมีมุมมองมีความคิด แต่ตามหลักการรัฐศาสตร์ก็คือสถาบันกฎหมายแยกออกจากกัน112เป็นกฎหมายอันหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการหมิ่นสถาบันแต่กฎหมายไม่ใช่สถาบันและเนื่องมันเป็นกฎหมายนั้นทั้งสสและสวมีหน้าที่นิติบัญญัติที่กฎหมาย112จะแก้หรือไม่แก้จะอะไรก็แล้วแต่นั้นมันก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของสสและสวเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการถามว่าคุณคิดยังไงกับกฎหมายอันนี้สำหรับคนที่จะเป็นสสหรือสวมันก็อยู่ในวงกลมของกรอบของนิติบัญญัติความรับผิดชอบหน้าที่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันผมว่าเอาสถาบัน ท่าน อย่าเอามายุ่งดีกว่า ครับ อย่าเอาลงมาดีกว่านะฮะปล่อยสถาบันไว้อยู่ข้างบน เป็นที่เคารพรัก โอเค ของประชาชนอย่าเอามายุ่งดีกว่ากฎหมายก็คือกฎหมายเถียงกันเรื่องกฎหมายได้ งั้นผม อันนี้เข้าใจ งั้นผมพูดในฐา ครั นะ บ ผมเป็นทนายความและเป็น โอเค จบนิติศาสตร์รามคำแหง โอเค ก็ทุกอย่างนิติศาสตร์เนี่ยเราต้องตีตามตัวบท ครับ เกี่ยวข้องกับการแนะนำตัว ผมก็ไม่รู้ว่ากกตจะคิดเห็นอย่างไร ก็อยากจะให้กกตเป็นผู้ตัดสิน ผมไม่ก้าวล่วงที่จะไปตัดสิน ก็ผมก็อยากจะโยนประเด็นนี้ไปให้กกตพิจารณานิดนึงครับ นั่นคือประเด็นนะฮะ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่ง นะฮะประเด็น อัน ที่ นี้ถามว่าแฟร์นะฮะอันนี้ แฟร์นะ เดี๋ยวรับฟัง แฟร์ ได้ดีครับ แฟร์ ดีครับ ครับ ต่อเลยครับ ประเด็นที่2เนี่ยนะครับก็คือประเด็นที่ว่าในวันที่ 25เนี่ยหลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขามีการแจกวิสแบนครับผมก็เลยไปซื้อมาจากใน Lazada Shopee อะไรพวกเนี้ยนะฮะนี่ฮะวิสแบนนะครับสีเขียว สีขาว สีฟ้า ทำไมต้องซื้อ3สีนี้ เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยเขามีแจก3สีนี้ อืม คราวนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าทำไมต้องแจกทำไมต้องมีการแบ่งแยกวิสแบนเป็น3สีนี้ 3สีนี้มีผลยังไงกับการที่จะไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือเปล่า นี่คือตั้งข้อสังเกตนะครับ เพราะอะไรครับ ตามภาพนี้ใช่ไหมฮะ ในตามภาพ ผู้ นี้ มีสิทธิ์เข้าร่วมงานกรุณาแสดงสัญลักษณ์ นี่สัญลักษณ์ สีเขียว สีฟ้ากับสีขาว ใช่ครับ เพราะว่าทางไอรอเนี่ยกับสวประชาชนเขาบอกว่าเป็นการพบปะทำความเข้าใจครับ แล้วระบุเป็นการนัดหมายเพื่อพบปะแนะนำตัวแลกเปลี่ยนและทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้ง ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องมีแบบนี้ เพราะปกติการที่จะแบ่งสีแบบเนี้ยพี่ทินก็น่าจะรู้ถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตอะครับ VIP นั่งหน้าสีหนึ่ง นั่งตรงกลางจ่ายน้อยหน่อยสีหนึ่ง นั่งท้ายๆหลังห้องอีกสีหนึ่ง เป็นการจำแนก เป็นการจำแนก แยกออกมาว่าใครอยู่กลุ่มไหน แล้วผม อะไร สงสัยไปกว่านั้นอีกก็คือว่ามันมีสวที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยผู้สมัครเนี่ยใส่สีเขียว2 คน ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่ใส่สีเขียวเท่านั้นหรือเปล่าที่ได้เป็นสว อืม แล้วอีกประเด็นหนึ่งครับที่ผมเคยจะพูดเสมอเลยเขาเรียกว่าใบเสร็จทางการเมือง คือในวันนั้นใน300 คนเนี่ยท่านเองเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าถ้าท่านยิ่งชีพนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการของโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายเนี่ยถ้าท่านจัดงานนี้เนี่ยท่านช่วยชี้แจงด้วยครับว่า300 คนมีใครร่วมบ้าง แล้วใครกันบ้างที่ใส่สีฟ้าสีขาวและสีเขียว อย่างนี้ครับ ทีมงานก็ทำกันบ้านมา คุณผู้ชมครับ สงสัยเรื่องคนใส่ wristband ใช่ไหมครับสีของ wristband คุณผู้ชมครับในห้องจูปิเตอร์ที่เมืองทองใช่ไหมฮะ ครับ ใส่ wristband แล้วได้เป็นสวหรือ อันนี้คือคำถามของท่านหรือเปล่า ใช่ ตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะฮะ ตั้งข้อสงสัยครับ โอเค wristband 3 สี สีขาว สีเขียว สีฟ้า เรามีภาพหน้าห้องแบบนี้ เอาละไปดูกันหน่อย มีการตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นปัจจุบันมีสว2 ท่าน เท่าที่เรามีภาพใช่ไหมทีมงาน 2 ท่านที่ใส่ wristband สีเขียวในวันงาน 25 มิถุนายน ซึ่งวันที่ 25 มิถุนายนยังไม่ได้เป็นสวนะฮะ
ยังไม่ได้เป็นสวนะครับมี wristband สีเขียวอยู่ ครับ นี่ชนนัดใช่ไหมครับแล้วก็โทษนะฮะคุณเทวฤทธิ์มณีฉายได้เป็น สว ไงครับแต่คุณชนนัดใส่ wristband สีเขียวเขาไม่ได้เป็นสวใช่ไหมเขาไม่ได้เป็นไงแต่คุณเทวฤทธิ์มณีฉายได้เป็นคราวนี้ สว ผมเชื่อว่าในสีเขียวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คุณเทวฤทธิ์แค่ผมอาจจะมีหลายท่าน อาจจะมีหลายท่านที่เป็นสวด้วยกันใส่สีอะไร ผมก็อยากแค่ไม่เห็นจะยากเลยครับไอรอก็แค่มาชี้แจงว่า 300 คนที่เข้าประชุมวันนั้นมีอะไร ถูกไหมฮะไม่ได้ยากเลยเพราะคุณมีข้อมูลอยู่แล้ว คุณตรวจสอบผมคุณกล่าวอ้างในสิ่งที่คุณทำและอีกท่านหนึ่งก็คือท่านนี้ครับใส่สีอะไรครับอันนี้ต้องขอบคุณสำนักข่าว The Reporters นะฮะเพราะทีมงานผมพยายามจะหาภาพจากทุกที่แล้วนะครับปรากฏมีแหล่งอื่นไม่มีนะมีแค่แหล่งนี้แหล่งเดียวนะฮะที่เราหาเจอณตอนนี้นะฮะก็คือบุคคลในภาพนี้ก็คืออาจารย์นันทวโรภาสที่มานั่งอยู่ในรายการใส่สีเขียวนี้ใส่สีเขียววันนั้นป่ะยกมือเนี่ยอันเนี้ยสีเขียวใช่หรือไม่คุณผู้ชมช่วยกันสังเกตให้ผมหน่อยนั่นหมายความว่ามี2คนที่ใส่ wristband สีเขียวแล้วได้เป็นสวในปัจจุบันแล้วผมก็เลยสงสัยว่าและที่เข้าร่วมในนั้นน่ะที่ได้เป็นสวใส่สีเขียวไหมเพราะว่าใน3 คน2 คนเป็นสีเขียวแล้วมันยังไงครับแต่ก็มีคนใส่สีเขียวก็แสดงว่าอะไรครับก็แสดงว่าที่แบ่งแยกเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะมีคนหนึ่งเป็นโหวตเตอร์หรือเปล่าอีกคนนึงนี่คือตั้งข้อสังเกตใช่ไหมตั้งข้อสังเกตเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่ต้องไปเช็คอะไรมากที่ผมเรียกว่าใบเสร็จทางการเมืองคือคุณไปเช็คผู้ช่วยครับผู้เชี่ยวผู้ชำนาญการของวุฒิสภาครับเขาจะมีรายชื่อมาทั้งหมดเลยหลายท่านตั้งอดีตผู้สมัครมาเป็นผู้ช่วยผู้ชำแต่ผมต้องบอกวันนี้นะครับไม่ผิดแต่ผมแค่อยากให้กกตเนี่ยลองสืบเสาะสอบถามบ้างจากที่แบบอย่างเงี้ยมันมีภาพมีปรากฏอย่างที่ขึ้นจอทีวีอย่างเงี้ยทำไมท่านไม่เรียกมาคุยบ้างล่ะมาเหมือนมาถามผมอะว่าเฮ้ยคุณกล่าวหาผมอันนี้คุณก็เรียกมาถามสิว่ามีการตกลงอะไรกันไว้เปล่าว่าถ้าผมได้แล้วก็ผมจะให้คุณมาเป็นผู้ช่วยหรือว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวผู้ชำของผมเพราะพวกนี้มีเงินนะครับเงินเดือนผู้ช่วยเดือนละ15,000นะครับ1 ปีก็180,000นะครับ2 ปีก็360,000นะครับพี่ทินอันนี้เรียกว่าผมเรียกว่าใบเสร็จทางการเมืองอันนี้คือสิ่งที่ผมแค่ตั้งข้อสังเกตผมไม่ได้บอกว่าคนที่ตั้งผู้เชี่ยวผู้ชำที่เป็นอดีตผู้สมัครแล้วเป็นนะผมแค่บอกว่าทำไมกกตไม่แฟร์ไงคุณแล้วอย่างคุณยิ่งชีพที่เป็นไอรอเนี่ยมากล่าวหาผมถามไปหลายรอบแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเปิดรายชื่อ300 คนให้ผมดูแล้วผมก็ถามว่าแต่ละคนใส่สีอะไรก็เปิดมาสิครับกลัวอะไรครับท่านสวท่านไม่ได้ใช้ทฤษฎี Texas Sharpshooter Fallacy ใช่ไหมฮะผมใช้หลักข้อเท็จจริงนี่ผมมาพูดทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้มีอะไรที่แบบผมไม่ได้มีอะไรที่มโนเลยนะผมเอาจากสิ่งที่คุณโพสต์เลยแล้วเดี๋ยวผมย้อนนิดนึงนะคุณทีมในคำถามเนี่ยมันผูกอะไรกับบิสแบนหรือเปล่าด้วยอันนี้เป็นคำถามไงถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะว่าผมไปเช็คมาเนี่ยมันหลายคนเนี่ยตอบว่าคำว่าไม่เห็นด้วยกับเห็นด้วยแก้ไขมาตรา112เนี่ยมันใส่สีนี้ไงมีหลักฐานนะฮะไม่ผมก็ไปดูในเว็บดิคุณไปดูในเว็บเอาดิคุณผู้ชมคุณไปดูในเว็บผมไม่บอกว่าใครอาจารย์ก็นิดเดียวเอาแฟร์ที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นสวสีน้ำเงินสีส้มสีเขียวสีแดงสีขาวมันก็ฮวกกันหมดนั่นแหละเพราะว่ารัฐธรรมนูญออกแบบมาแบบนั้นคุณจะต้องจับกลุ่มคุณจะต้องคุยกันคุณจะต้องอะไรมันก็ฮวกกันหมดนั่นแหละแต่โกงก็คือเส้นเงินโกงก็คือเส้นเงินเพราะฉะนั้นจะใส่ wristband สีอะไรหรือว่าจะใส่เสื้อสีอะไรมาเป็นทีมมันก็เขาออกแบบมาเป็นอย่างนั้นรัฐธรรมนูญออกแบบมาเป็นอย่างนั้นให้มาคุยกันสามารถคุยกันได้ให้มันกันเพราะคุณต้องโหวตกันเองประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตผมไม่ได้โหวตคุณได้โหวตสวไหมไม่ได้โหวตมีใครได้โหวตสวไหมทางบ้านไม่มีใครได้โหวตมันสร้างมาอย่างนี้คนสมัครไปก็ต้องหัวกันจับเขาแต่ประเด็นก็คือเส้นเงินนั่นคือการโกงคราวนี้เขาบอกว่ามันมีเส้นเงินนะฮะสำหรับสวชุดปัจจุบันที่บางคนที่ถูกตั้งข้อสงสัยผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะท่านสวยังไม่จบนะยังไม่จบข้อสงสัยนะให้ความเป็นธรรมแน่นอน2 ประเด็นแล้วนะท่านบอกมี5ประเด็น5 คำถามนะที่ผมถามไป3เอง2นะเหลืออีก3คุณผู้ชมพักสักครู่ครับช่วงหน้ากับติดตามครับ
นับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมากันต่อนะครับผมไปถึงในช่วงนี้ฮะอาจารย์โก้นะฮะและท่านสวพิสิทธิ์นะครับอย่างที่ผมบอกไปก็ขอออกตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจริงๆเนี่ยเราต้องเปิดพื้นที่ให้กับท่านสวพิสิทธิ์เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็โจมตีมาเป็นระยะแล้วรายการก็พยายามเหลือเกินในการเรียนเชิญท่านมาแล้ววันนี้ท่านให้เกียรติมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้โอกาสในการอธิบายแน่นอนฮะเต็มที่เลยนะครับท่านครับเอาอย่างนี้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยเพราะตอนนี้ YouTube เรามีการถามว่าท่านคิดว่าการหัวสวเนี่ยมันมีจริงหรือไม่ช่วยกันโหวตนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับอาจารย์โก้บอกว่าสุดท้ายเนี่ย อยู่เส้นเงิน ต่อให้ใช่ไหมจะคุยกันในกลุ่มพรรคประชาชนหรืออะไรก็แล้วแต่สีอะไรก็แล้วแต่มาคุยกันเพราะเขาต้องเลือกกันเองถูกต้องไหม ถูกต้องครับถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเรียกคำนี้ว่าหัวได้หรือเปล่าอันนี้แล้วแต่คนจะคิดนะครับแต่ความหมายอาจารย์โก้บอกว่าสุดท้ายสุดเนี่ยเส้นเงินมันจะเป็นตัวบอกเลยว่าโกงหรือไม่โกงหรือหัวไม่หัวสวใช่ไหมอาจารย์โก้ขยับความนิดนึงไม่ต้องไปเถียงกันเยอะ ที่สุด เส้นเงินชัดเลย ถูกต้อง นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีเส้นเงินจบเลยไอ้ที่สงสัยว่าเฮ้ยไอ้ตัวเลขต่างๆ อาจารย์ลอยทำมานี่คือไม่มีความหมายเลยเหรอ ถ้าตามกระบวนการยุติธรรมแล้วนะตอนนี้อยู่ในช่วงที่แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายก็จะต้องพยายามรวบรวมพยานหลักฐาน เส้นเงินก็คือหลักฐานอันหนึ่งนะครับพอรวบรวมครบแล้วเนี่ยคุณเอาไปให้กกตก็จะพิจารณาแล้วว่าจะส่งอะไรให้ศาลหรือไม่ส่งให้ศาลทั้งหมดทั้งปวงนะตอนนี้ก็คือรวบรวมข้อมูลทางฝั่งไอรอทางฝั่งคุณไอติมเขาก็มีเส้นเงินขึ้นมาบ้างทางฝั่งสวผมเห็นบางสวก็ออกมาโต้ตอบก็แฟร์สุดท้ายแล้วก็มาไปที่กกตมันแสดงว่าอาจารย์โก้ผมตัดเข้าประเด็นเลยในมุมมองอาจารย์โก้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเคยพูดประเด็นนี้แล้วอาจารย์โก้คิดว่ากกตควรจะส่งไปที่ศาลไหมครับผมคิดว่ากกตจะส่งหมดควรจะส่งให้หมดแต่ผมเชื่อว่าส่งนิดเดียวโอเคนี่คือความเชื่อของอาจารย์แต่ควรจะส่งให้หมดถูกต้องไหมควรจะส่งให้หมดแต่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสวที่เขาอ้างว่าเป็นสวสีน้ำเงินหรือแม้แต่สวฝั่งของพรรคประชาชนก็ตามต้องขอย้ำอีกทีนะครับและขออภัยสวด้วยก็คือว่าเราต้องเข้าใจโครงสร้างอำนาจนะครับกกตมี7 คน4 คนก็มาจากสวชุดนี้นะครับพูดแค่นี้ก็เข้าใจแล้วเป็นแค่ข้อเท็จจริงใครจะตีความว่ายังไงก็ตีความไปที่ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นผมเชื่อในฐานะประชาชนคนหนึ่งควรจะส่งให้หมดแต่ความเป็นจริงอาจจะส่งให้นิดนึงโอเคงั้นตัดภาพกลับมาท่านสวขอตอบสั้นๆกับพี่โก้แล้วกันครับคือผมมองว่าใครมีเส้นเงินควรส่งผมเชื่ออย่างนั้นแต่ว่าอย่างคนที่ไม่มีเส้นเงินจะไปส่งเนี่ยมันก็ดูแบบมันอย่างที่บอกครับกกตก็มีความเสี่ยงที่จะผิด157เหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าก็คุณส่งไปแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วคนที่ไม่ถูกตัดสินเขาจะไม่ฟ้องกลับเขาบอกคุณก็เลยปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าเอกสารไม่มีหลักฐานแล้วคุณก็จะไปกล่าวหาเขาแบบนี้มันทำให้เสียชื่อเสียงนะครับการที่คุณส่งสารเนี่ยมันเท่ากับว่าคุณสงสัยแล้วนะว่าคนนี้มีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าเลยนะอันนี้คืออันที่1นะครับเพราะงั้นส่วนเรื่องเส้นเงินก็ว่ากันไปครับเพราะว่าใครมีเส้นเงินคุณก็ต้องไปเคลียร์เพราะฉะนั้นท่านสวกำลังคิดบอกว่าถ้ามีเส้นเงินชัดเจนส่งเลยควรส่งด้วยซ้ำไม่ใช่ครับผมไม่ได้บอกว่าคำว่ามีเส้นเงินเนี่ยพี่ทินก็ต้องเข้าใจก่อนการเลือกของวุฒิสภาเนี่ยมีกี่ระดับครับอำเภอ928อำเภอจังหวัด77จังหวัดเดี๋ยวผมอำเภอจังหวัดแล้วก็ประเทศในอำเภอด้วยกันเนี่ยไม่ได้อำเภอใหญ่อำเภอเล็กผมถามว่าเขามีการโอนซื้อขายกันปกติเขาเรียกว่ากิจธุระผมไปซื้อของพี่ไปเติมน้ำมันพี่ผมอาจจะโอนหรือว่าจะไปทำอะไรมีการซื้อขายกันนะเพราะมันอำเภอเล็กๆอ่ะเช่าพระเครื่องเนี้ยผมไม่รู้แต่ผมแค่ว่าถ้าเราโอนกันประจำสม่ำเสมอมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้มันนานมากแล้วช่วงนี้พอดีมันโอนพอดีอ่ะแล้วบอกว่าอันนี้คือซื้อเสียงหรอพี่ทินรับได้ไหมอ่ะพี่โก้รับได้ไหมอ่ะเราคุยกันเราซื้อขายกันมาก่อนนะพี่โก้ถูกไหมฮะแล้วอยู่ดีพี่โก้บอกว่าอ๋อเฮ้ยกกตบอกว่าไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้มันเป็นการซื้อเสียงเพราะว่ามันพอดีมันจังหวะช่วงเดียวกับการเลือกตั้งรับฟังได้แต่ดีที่คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงไม่เป็นไรผมไม่ได้ให้ความเชื่อแต่เรามาขอข้อเท็จจริงเรามาให้ความเป็นธรรมไงให้ผมด้วยให้ผมให้อีกมุมนึงถูกไหมฮะยุติธรรมไหมฮะดีครับผมก็พูดในมุมหนึ่งก็ถามว่าข้อที่จริงมันมีไหมมันมีถูกไหมฮะญาติพี่น้องกันหรือว่าคนที่รู้จักกันเขาโอนเงินกันเป็นเรื่องปกติเรื่องกิจธุระโอเคงั้นเส้นเงินวางไว้ก่อนเอาเป็นว่าที่ท่านสวเปิดมาท่านบอกมี5ประเด็นใช่ไหมไปแล้ว2ใช่ไหมประเด็นแรกก็คือตอนลงทะเบียนทำไมจะต้องมีคำถามต่างๆเหล่านี้แล้วบางคำถามเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงนะว่าเหมือนกับการดึงสถาบันลงมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าถูกต้องเพราะมันผิดระเบียบกับการเก็บข้อมูลโอเคอันที่2คือตั้งคำถามคือ wristband ทำไมต้องมีสีนี้3สีแปลว่าอะไรสีเขียว3คนเนี่ยเมื่อกี้ที่ยื่นมา2คนเป็นสวนะมันสงสัยแล้วที่เหลือไปไหมโอเคมีอีก3เดี๋ยวไปต่อเลยอันที่3เลยอันที่3เนี่ยผมอ่านจากในข่าวเลยนะเขาบอกว่า
ไอรอและสวประชาชนอ้างว่าเป็นการพบปะทำความเข้าใจระบุเป็นการนัดหมายเพื่อพบปะแนะนำตัว ผมจึงต้องตั้งถามว่าทำไมถึงห้ามนำโทรศัพท์มือถือและเครื่องมือสื่อสารเข้าไปภายในงานพี่ทินผมไปเจอพี่ผมแนะนำตัวเอ้ยพี่ขอแลกไลน์หน่อยได้ไหมครับเฮ้ยผมก็ตั้งข้อสงสัยอีกเหมือนกันเอ้ยมันไปเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 47 ของพรบประกอบว่าด้วยที่มาของสวไหมคือจัดทำให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้จัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์หรือประโยชน์อื่นใดอันเป็นคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดมันสุ่มเสี่ยงนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาทำนะแต่ผมแค่ในเมื่อแนะนำตัวทำไมต้องเก็บโทรศัพท์อ่ะถูกไหมเป็นพี่ครับผมเชิญพวกพี่เข้าไปในห้องแต่ขออนุญาตเก็บโทรศัพท์เฮ้ยมันใช่เหรอพี่ก็เลยตั้งเป็นคำถามอย่างนี้แล้วหนักกว่านั้นผมขออ้างอีกนิดนึงคือผมอ่ะเพื่อนไปแคปมานะฮะว่าหลังจากมีอดีตผู้สมัครแล้วกันท่านหนึ่งนะฮะมาโพสนะครับมาโพสหลังจากที่ตัวเองตกรอบเช้ามีโพสคำผมไม่อ่านทั้งหมดแต่ผมจะบอกว่ามันมีคำที่ผมเขาโพสว่าอย่างนี้ครับเราไม่ได้ผิดคำพูดเราไม่ได้ผิดคำพูดแสดงว่าเราไปสัญญาใครไว้เปล่าแต่ก็ไม่เท่าไหร่เราไม่ได้ผิดคำพูดหรือโกหกการโกหกเนี่ยมันโกหกคนเดียวได้ไหมก็ไม่ได้เวลาโกหกก็ต้องโกหกอีกคนหนึ่งถูกไหมครับสองหลายคนดิวไม่มีวันพรุ่งนี้หลายคนดิวไม่มีวันพรุ่งนี้คืออะไรดิวคืออะไรดิวคือการสัญญาไหมดิวมันเป็นการอะไรดิวคนเดียวได้ไหมพี่ดิวคนเดียวได้ไหมแล้วสุดท้ายอีกประโยคนึงที่ผมต้องอีกหักหลังคืออะไรหักหลังอะฮะโอเคถ้าผมไม่สัญญาอะไรกับพี่ทินผมจะหักหลังพี่ทินได้ไหมครับโอเคเลยตั้งข้อสังเกตก็ตั้งข้อสังเกตโอเคคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ก่อนนะไปที่ YouTube ของเราก่อนนะเทโรดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ผมไปถึงคุณผู้ชมเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์นะครับเดี๋ยวขยี้ขยายประเด็นให้มันเคลียร์ชัดๆให้มันจบไปเลยนะครับแล้วผมก็มีคำถามจะถามกลับในมุมกลับนะครับวันนี้ถ้าท่านสถานการณ์ที่เป็นพล็อตเรื่องณตอนนี้นะแต่เป็นฝั่งตรงข้ามที่เขาชนะได้เป็นสวด้วยคะแนนเสียงที่มาแบบเนี้ยที่อาจารย์ลอยทำออกมาแต่เป็นอีกฝั่งนึงเป็นนะถามท่านสวพิสิทธิ์คือท่านไม่เลยใช่ไหมเดี๋ยวมาตอบกันในออนไลน์นะครับขอบคุณท่านสวครับในทีวีก่อนนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถูกไปเถียงครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับคุณผู้ชมกลับเข้ามาถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับทั้งสองท่านนะครับท่านสวพิสิทธิ์นะฮะและอาจารย์โก้นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะพูดคุยกันต่อกับประเด็นเรื่องของสวนะครับเอาแหละอย่างที่ผมบอกเปิดพื้นที่แน่นอนให้กับท่านสวพิสิทธิ์ในการอธิบายในมุมของท่านบ้างนะครับผิดถูกผมไม่ได้เป็นคนตัดสินรายการไม่ได้เป็นคนตัดสินคุณผู้ชมสามารถที่จะตัดสินในใจของท่านเองได้นะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างน้อยอาจารย์โก้พูดมาผมชอบมากนะคืออย่างน้อยเปิดใจฟังก่อนเปิดใจฟังแล้วค่อยตัดสินขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับคุณผู้ชมครับถ้าคอมเมนต์นะแบบไม่หยาบคายได้จะเยี่ยมมากซึ่งไม่มีนะยังไม่มีนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมคุณคิดว่าโหสวมีจริงหรือไม่นี่คือคำถามของเราในโหวตนะฮะท่านช่วยกันโหวตให้ผมหน่อยได้ไหมครับโหวตให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่าท่านคิดอย่างไรท่านคิดว่าโหสวมีจริงหรือไม่สุดท้ายทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนขั้นตอนยุติธรรมถูกต้องไหมครับวันนี้เราอาจจะรู้สึกแบบหนึ่งแต่พอเข้าสู่กระบวนการต่างๆแล้วหลักฐานต่างๆที่มันออกมาอาจจะออกมาอีกแบบหนึ่งก็ได้หรืออาจจะออกมาในสิ่งที่ท่านคิดอยู่แล้วมันควรจะเป็นก็ได้ไม่มีใครสามารถที่จะตัดสินตรงนั้นได้แต่เราคุยกันท่านสวครับท่านบอกว่า5ประเด็นที่อยากจะฝากไปถามไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝั่งของคุณไอติมคุณยิ่งชีพไอรอนะครับผมทวนสั้นๆอีกครั้งนึงนะฮะอาจารย์โก้1การลงทะเบียนตอนที่วันที่ 25 มิถุนายน ปี 2567 ถูกต้องไหมทำไมต้องมีคำถามที่สงสัยนะทำไมต้องมีคำถามที่เกี่ยวกับสถาบันลงมานะฮะข้อที่ 1 2 wristband ทำไมต้องแบ่ง3 สี wristband นี้ท่านใส่แต่ในคำถามที่1เนี่ยช่วยบอกด้วยว่า300 คนมีใครบ้างโอเค300 คนที่เข้าไปมันมีใครบ้างที่เป็นการรวมตัวของ300 คนที่เข้าไปเข้าใจว่าน่าจะเป็นการรวมตัวของผู้สมัครใช่ไหมอาจารย์โก้ผู้สมัครเข้ามาในห้องจูปิเตอร์ที่เมืองทองธานีเพื่อที่จะเหมือนการแนะนำตัวบรีฟอะไรต่างๆนะครับ2 wristband ทำไมต้องมี wristband 3 สีแล้วมันสอดคล้องไงกับคำถามแล้วก็ใครใส่บ้างโอเคอยากรู้เพราะว่ามัน2 ใน 3เป็นสวโอเคสีเขียวเนี่ย
ห้ามนำโทรศัพท์มือถือเข้าไป ซึ่งในประเด็นนี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วผมเอาประเด็นนี้ไปถามอาจารย์นันทนานะครับซึ่งท่านก็ยอมรับกับผมนะครับว่าท่านได้เข้าร่วมงานในวันนั้นด้วย ส่วนจะมีการยึดโทรศัพท์ทำไมนั้นท่านตอบว่าอย่างไรทีมงานพร้อมไหมฮะปล่อยเสียงท่านครับอาจารย์อยู่ในวันนั้นอยู่ที่ อยู่ แล้วเขาเก็บโทรศัพท์มือถือไหมเพราะผมมีข่าวเหมือนว่าเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปด้วยจริงไหมฮะ คือเรื่องเก็บโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราต้องรู้ว่าตอนที่เราไปเลือกรอบอำเภอรอบจังหวัดกกตเขาเก็บกกตเขาเก็บมือถือแล้วเนี่ยก็คือเราก็ทำตามกกตก็มาอยู่ในงาน ไอ้3 exclusive 3 ใช่คือเดน เอาอย่างนี้ผมสรุปอย่างนี้นะครับอาจารย์นันทนาชี้แจงว่าการเก็บโทรศัพท์มือถือในห้องประชุมนั้นเป็นการปฏิบัติตามกฎระเบียบของกกตเนื่องจากในการเลือกตั้งรอบระดับอำเภอและระดับจังหวัดกกตก็มีมาตรการเก็บโทรศัพท์มือถือของผู้สมัครทุกคนเช่นเดียวกัน ในงานวันนั้นมีกกตร่วมสังเกตการณ์อยู่ด้วยนะอาจารย์โก้ท่านสวครับพวกเธอจึงดำเนินการตามแนวทางเดียวกันอย่างเคร่งครัดเพื่อความโปร่งใสก็คือเก็บโทรศัพท์มือถือด้วยครับหายสงสัยไหมครับไม่สงมันยังสงสัยอยู่ครับ เพราะสิ่งที่อาจารย์ตอบเนี่ย ทำไมครับ ถ้าคนที่ตอบแบบพึบพับไปเลยเนี่ยมันจะเหมือนที่ผมตอบพี่ทินอ่ะอันนี้เหมือนคิด แล้วผมถามจริงๆนะที่อ้างว่าต้องเก็บมือถือเพราะรอบอำเภอรอบตุ้นก็เก็บมันไม่ได้เกี่ยวกันครับ เพราะว่าอันนี้คือไม่ได้เป็นการเลือกตั้งนะเราเป็นการแนะนำตัวนะครับทำไมต้องเก็บมือถือ ถูกไหมถ้าเราไปเลือกตั้งเนี่ยเขาต้องมีการเก็บมือถือจริงแต่วันนี้เราไปแนะนำตัวกันและแนะนำตัวกันเนี่ยไม่อยากรู้จักกันเหรอครับพี่ไม่รู้จักผมรู้จักพี่อะเราไม่แลกเบอร์กันเหรอครับไม่สร้างไลน์กลุ่มกันเหรอครับมันเป็นไปได้หมดนะแต่ผมก็ไม่ได้กล่าวหาใครนะแต่แค่สงสัยไงงั้นผมขอสงสัยต่อแล้วถามท่านกลับไปเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วการเก็บโทรศัพท์มือถือมันจะเป็นอะไรฮะถ้าเก็บโทรศัพท์มือถือแล้วมันยังไงนั่นแหละที่ผมต้องการให้พี่ถามเลยจะถาม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่ เขาไปตกลงอะไรกันไว้หรือเปล่ามีการแลกเปลี่ยนไม่ใช่เงินก็ได้ ก็อย่างที่ผมโยงไปไงครับเฮ้ยเรามาตกลงกันพี่ทินถ้าพี่ทินได้เป็นนะหรือผมเป็นนะเดี๋ยวพี่เป็นผู้ช่วยผมนะแล้วแต่ถ้าเอามือถือไปเกิดพี่บันทึกเสียงเป็นไงครับอ้าวเฮ้ยหลักฐานเต็มสงสัยล้วนๆจินตนาการล้วนๆไม่มีอย่างอื่นเลยผมจินตนาการล้วนๆนี่ท่านนอกจากสมมติฐานและมีหลักฐานด้วยนี่เล่นงานอีกฝ่ายก็ได้นะนี่ไงแต่นี่มีแต่สมมติฐานไงก็แต่มันสงสัยได้ก็ไม่ผิดที่ท่านจะสงสัยอาจารย์โก้แปลมันไม่ผิดที่ท่านจะสงสัยได้มันไม่ผิดไงคือว่าสมมติฐานทั้งสองฝ่ายมีได้ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ยื่นกับกกตมันก็จะต้องเป็นหลักฐานใช่ครับใช่มันก็จะต้องเป็นหลักฐานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ซัดกันไปซัดกันมาผมกลางสุดแล้วนะครับสำหรับผมก็คือว่ายุบทั้งสวไม่ต้องมีนี่พูดต่อหน้าท่านสวเลยพูดต่อหน้าสวแล้วเอาคุณทินลองคิดดูนะครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เลือกมาแต่เราต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายสวัสดิการจ่ายเบี้ยบำนาญทั้งชีวิตจ่ายค่าอาหารมื้อละ1,000 บาทผมก็ต้องถามตัวเองว่าอ้าวทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นกลางที่สุดแฟร์ที่สุดไม่ว่าจะสวสีอะไรผมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่บอกว่ายุบให้หมดแค่นั้นเองแต่นั่นคือเรื่องของอนาคตแต่นั่นคือเรื่องของอนาคตตอนนี้ก็ต้องอยู่กับแต่ตอนนี้ต้องอยู่ตอนนี้ในชุดนี้ปัจจุบันแต่อยากถามสวพิเศษก็คือว่าเท่าที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลือกตั้งหรือลากตั้งสวมาเนี่ยกระบวนการมันมีปัญหาเยอะใช่ไหมครับคือมันมีช่องโหว่เยอะมากผมต้องบอกแบบนี้ครับพี่โก้ครับคือเราทำมาทุกอย่างทุกประการเนี่ยตามกระบวนการตามกฎหมายแล้วเราต้องอย่ามองปัจจุบันอย่างเดียวครับเราต้องหันไปมองในอดีตด้วยเราเคยถูกสวเคยถูกประณามว่าอะไรครับสภาผัวเมียถูกไหมฮะในอดีตเนาะตอนปี 40 หรือว่าอะไรกันไปนั่นแหละแล้วบางครั้งก็มีช่วงหนึ่งที่มีการแต่งตั้งทั้งหมดถามว่าประชาชนด่าสวไหมด่าวันนี้เรามานั่งคุยตรงนี้ก่อนครับผมมาเป็นทำหน้าที่เนี่ยมา2 ปีพี่โก้ครับผมครับหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาทั้ง200 ท่านเนี่ยทำอะไรให้ประเทศชาติเสียหายบ้างนี่ถามใช่ไหมครับถามครับถามประชาชนครับถามประชาชนว่าทำอะไรให้ประเทศชาติคืออย่าไม่ไอ้เรื่องกล่าวหาเนี่ยอย่ามาต้องมากล่าวหาผมเอาอย่างนี้ว่ากล่าวหาว่าผมยังไม่ผิดสวสามารถที่จะเลือกตั้งองค์กรอิสระได้ใช่ไหมฮะผมไม่มีสิทธิ์เลือกผมมีหน้าที่ในการรับรององค์กรอิสระใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นกกตครับใช่ไหมครับศาลรัฐธรรมนูญอัยการสูงสุดถูกต้องไหมครับใช่ครับถามว่า
วันนี้ เสียอะไรบ้าง ผมทำอะไรให้กับประเทศชาติ เอาอย่างนี้ เสียหายบ้าง ถ้าตั้งหลักนะฮะถ้าตั้งหลักว่าถ้าสมมติมีความเชื่อว่าการได้มาซึ่งสวมันไม่ถูกต้องสมมติที่เขากำลังกล่าวหาอยู่ว่ามีการหัวกันมีการ ไม่อันนั้น อัน ผม นี้ ก ก่อ ล่าน ว นะ หาผมหมายถึงหน้าที่ดิ อ่ะ หน้าที่ที่ผมทำหน้าที่เนี่ยหน้าที่ผมพูดถึงหน้าที่ดิ ก่อนที่จะมาทำหน้าที่ต้องมาดูที่มา แต่ ว่ม การ อย่ ทำ ง ห ไร น้าที่ก็เข้าใจ พอมาอย่างไรเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาสู่การทำหน้าที่ พอทำหน้าที่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะมีการเอียงไปบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้โปร่งใสยุติธรรมในการทำหน้าที่ อันนั้นแหละครับเป็นความเสียหายที่อาจจะประเมินไม่ได้ ประเมินค่าไม่ได้ ผมถามพี่ทิมแล้วพี่ทิมพิสูจน์ยังไงอะครับว่าพวกผม ก็นี่ผมถึงบอกว่าตอนนี้ประชาชนอย่างที่บอกไงผมไม่มีหน้าที่ในการพิสูจน์ว่าตกลง ใช่ไหม มัน อันนี้ มีหัวหรือโกง ใช่เข้าใจ ถูกต้องไหมครับ แต่ผมกำลัง แต่ถ้าท่านถามว่าแล้วทำอะไรเสียหายไปหรือยัง ถูกต้องไหมฮะ ใช่ ผมก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าทำแบบว่าเสียหายเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันยังไม่เป็นที่ประจักษ์ถูกไหมฮะแต่ถามว่าเสียโอกาส เสียโอกาสเช่น เสียโอกาสในการพัฒนาประเทศไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น เช่น เลือกองค์กรอิสระที่เป็นธรรมจริง ๆ ไม่ใช่เป็นองค์กรอิสระที่ถูกแปดเปื้อนว่าเป็นสีนั้นสีนี้สีนี้ อันนี้ไงฮะ อันนี้เพราะพี่ทินกำลั มัน ง ไม่ ตั้ง กล้า ธงไว้หรือเปล่า ไม่ได้ตั้งธง ไม่ใช่ผมแค่กำลัง บอกว่าประชาชนที่กำลังตั้งข้อสัง วัน เก นี้ ตอยู่ พี่ทินลองฟังก่อน อืม พี่ทินว่ากกตปปช อืม ฐานรัฐธรรมนูญเนี่ย อืม มีตอนนี้มีใครจะทำความผิดบ้าง ที่เราทราบมีอยู่คนหนึ่งคือปปชใช่ไหมที่มีโอกาสที่จะผิด อือฮึ แต่คนนั้นก็ไม่ได้อยู่ในเป็นคนที่สมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ตั้งนะครับ อือฮึ เป็นชุดก่อนหน้านู้นนะครับ อือฮึ แต่วันนี้คนที่ผมตั้งไปแต่ละคนเนี่ย อือฮึ มีใครเขาทำให้พี่รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมไหมความรู้สึกอาจจะใช่ แต่ถามว่าเขาทำความผิดไหมปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไหมไม่ยังไม่มี งั้นผมถามกลับนิดเดียวสั้นๆก่อนที่ไปอาจารย์โก้แล้วท่านสวคิดว่าประชาชนมีความเชื่อมั่น หรือเปล่ากับทั้งสวทั้งองค์กรอิสระที่สวตั้งมา ก็ มีความเชื่อมั่น ย้อนกลับไปครับ ที่วันนี้ผมมานั่งกับพี่ทินวันนี้ อ่า เพราะผมต้องการให้ประชาชนได้เห็นอีกมุมหนึ่ง โอเค ว่าไม่ใช่แค่138 ครับ อืม คุณก็ต้องดูด้วยว่าให้ความเป็นธรรมผู้ผมด้วย อืม คนที่ถูกกล่าวหาโดยที่ไม่มีหลักฐานมา อืม คุณก็มาบอกว่าเขาโกง อืม ถูกไหมครับ และสิ่งที่ผมกำลังจะเปิดไปประเด็นต่อไปเนี่ยที่ 3 ที่ 4เนี่ยที่ 4 ที่ 3 ไปแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยผมถามว่าแบบเนี้ยเนี่ยประเด็นต่อไปผมจะถามต่อเหมือนกันครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวให้ประเด็นต่อไป ผมให้อาจารย์โก้ในก่อนพูดตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปประเด็นต่อไปเชิญครับ ขออนุญาตนะครับก็ถือว่าผมเป็นตัวแทนประชาชนคนหนึ่งแล้วกันมา ครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เป็นตัวแทนประชาชน ทางสวก็พูดถึง ผมก็เป็นตัว ประชาช ท่านสวก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือน ก็ กัน เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือ ถู น ก กัน ครับ แต่มีตำแหน่งเป็นสวก็ ครับ ถ้าคำถามคือว่าสวทำให้เสียหายอะไรนะครับก็คือว่าถ้าตอบตามหลักการของระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ครับ ความเสียหายก็คือระบอบประชาธิปไตย เพราะสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ซึ่งนำไปสู่ความเสียหายอันต่อไปก็คืองบประมาณเป็นพันล้านบาทต่อปีที่เสียไปกับสวด้วยเหตุผลเดียวกลับมาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ครับ นี่คือเจตจำนงของระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือปัญหาอยู่ที่รัฐธรรมนูญ ครับ ผมจึงมีจุดยืนว่าโละให้หมดนะครับ ครับ ที่ถ้าถามว่าอะไรเสียหายนี่คือเสียหายตามหลักการประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขผมมีธงนี่คือธงของผม ครับ แค่แลกเปลี่ยน อย่างนี้ ม ผ อง มถามพี่โก้ว่าที่ผมทำเนี่ยเท่ากับว่าตอนเนี้ยที่พี่โก้พูดก็คือรัฐธรรมนูญปี 60 ถูกไหมครับ ครับ แล้วก็พี่ทินก็มองว่าเนี่ยเท่ากับมันไม่ได้เกิดจากการทำหน้าที่ของผม แต่มันเกิดจากกฎหมายที่มันกำหนดให้ประชาชนใช้วิธีการเลือกกันเอง ครับ ถูกไหมฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ อ่ะ ต้องบอกก่อน เห็นด้วยไม่ อันนี้ไม่ผิดนะ เห็นด้วยเห็นด้วย ผมต้องคุยว่า ครับ ประเด็นนี้ก่อนเราคุยกันแฟร์ ครับผม มันไม่ใช่ความผิดของผม แต่ว่าเป็นความผิดของกฎหมาย เพราะฉะนั้นควรจะแก้ไหม อันนี้ก็ต้องว่ากันไปครับก็แล้วว่าประชาชนเขาบอกว่าแก้อยู่แล้ว ประชาชนถามสว ผม ส ถาม วจะแก้กฎหมาย คราวนี้ กฎหมายไหม ผม ประชาชนถาม แก้อยู่แล้ว สว ครับก็คือเราต้องเรื่องแก้กฎหมายเราต้องแก้อยู่แล้ว ครับผม แล้วประเด็นที่ถามที่พี่โก้เมื่อกี้ที่ผมก็บอกว่าแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่พี่โก้ผมก็มันจะมีคำถามก่อนที่จะใช้รัฐธรรมนูญ60เนี่ยมันมีคำถามว่าท่านเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่ถูกไหมฮะคนส่วนใหญ่เห็นด้วย เห็นด้วย ครับ เพราะฉะนั้น โอเค สุดท้ายแล้วมันก็แหละมันก็ไม่ได้บอกว่าผมทำผิด แต่มันเป็นที่ระบบที่เขาสร้างออกมาให้เป็นแบบนี้ แล้วประชาชนส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย โอเค โอเคงั้นผมกลับเข้าไปประเด็น โอเค พอเข้าใจไหมฮะ เข้าใจฮะ เข้าใจ โอเคอันนี้เปิดประกาศ คำถามพ่วงนะไอ้เรื่องสวเนี่ยคำถามพ่วงประชาชนไม่รู้ ตอนนั้นลงมติไม่รู้เรื่องสว แต่เรื่องกฎหมายเราบอกไม่ได้ครับเพราะว่ากฎหมายมัน แต่อย่างน้อยที่สุดสวพิสิทธิ์
บอกกับผมแล้ว อ่า ควรจะแก้ในฐานะ ถูกต้องครับ ก็คือ แก้ มันอะไรที่มันไม่ชอบแล้วก็แก้ไปครับ แก้ครับ โอเค มาต่อครับ เอาเป็นว่า ประเด็นที่สี่ครับ ประเด็นที่ ประเด็นที่สี่ สามคือห้ามนำโทรศัพท์เคลียร์นะห้ามนำโทรศัพท์ที่ยังมีคำถามอยู่ว่าทำไมถึงห้ามนำโทรศัพท์เข้าไปในที่ประชุม ใช่ครับ ท่านสวตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะไม่นำโทรศัพท์เพราะกลัวอัดเสียงอะไรหรือเปล่า อ๋ออา จจะมีการไปคุย ตกลงอะไรกัน หรือเปล่า ว่า แต่ด้วยความเคารพนะฮะจริงๆเดี๋ยวนี้เขาอัดเสียงไม่ต้องใช้โทรศัพท์แล้วนะฮะ อ่ามั มันมีตัวอัดเสียงอันเล็กๆแผ่นเล็กๆนี่ตัดออกมาเป็นคำพูดเป็นตัวหนังสือได้ด้วยนะท่านมันไม่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์หรอกถ้าจะอัดเสียงจริงๆอ่ะ แต่ผมไม่ได้หมายถึงแค่นั้นหมายถึงเครื่องมือสื่อสารเครื่องอะไรพวก โอ นี้ เค มันทั้งหมดนะผม อ่ะ พู โอ ด เค ร่วมมา แฟร์ พี่จินก็ แฟร์ ไป ท่าน ไถไปทางนู้นแล้ว โอเคท่านฟอต่อข้อที่สี่ข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ โอเคครับประเด็นที่ 4 ครับ ประเด็นนี้ผมว่าก็เป็นประเด็นสำคัญครับ ก็คือเรื่องที่ปกติการจัดงานที่เมืองทองธานีมีค่าใช้จ่ายครับ ครับ มีมูลการเช่าห้องถูกไหมฮะการใช้พื้นที่คำถามคือว่าเนี่ยนะครับมีผู้ร่วมงานบางท่านอ้างว่าชำระเงินด้วยเงินสด ใส่ไปในกล่องปริศนา เงินสดใส่ในกล่องปริศนา ซึ่งอ้างว่าวันนั้นเนี่ยบางท่านบอกว่าบริจาคไป1,000 บางท่านไม่กล้าใส่ตัวเลข อ่าน นะครับสวที่อาจจะตัวแทนว่าเป็นปวงชนชาวไทยเนี่ยไม่ได้ให้ตัวเลขมาว่าให้ไปเท่าไหร่ ก็ไม่รู้จะบอกตัวเลขได้เมื่อไหร่นะฮะก็อันเนี้ยก็ผมถึงถามว่าแล้วมันผิดยังไงดีวะคือมาตรา77อนุ 3 ครับผมมันมีความสุ่มเสี่ยงที่ว่ามันจะผิดนะครับเพราะอะไรครับเงินที่ให้ไปเนี่ยมันมากหรือมันน้อยกว่าค่าเช่า เพราะว่าอะไรครับ มันจะเข้าข่ายมาตรา77วรรค3อนุ 3 ครับ ที่บอกว่าการเลี้ยงหรือรับจัดเลี้ยงผู้ใด มากก็เลี้ยง น้อยไปก็รับจัดเลี้ยงหรือเปล่า ผมแค่ตั้งข้อสังเกตนะพี่ทินไม่ได้ว่าอะไร แฟร์ครับแฟร์ ไหมฮะ แฟร์ แล้วเมื่อกี้เห็นท่านมีคลิปด้วยว่ามันมีคลิปอันหนึ่งที่เหมือนกับชูมือ เป็นภาพใช่ไหม เป็นภาพแต่ผมว่ามีคลิปเลย อ่ะ สบประชาชนถ้าผมจำไม่ผิดจะประโกนแบบนี้ แต่มันมีภาพหนึ่งที่เป็นภาพนี่อันนี้ปะภาพนี้ปะฮะ นี่แหละแต่ผมว่าเขาเนี่ยแล้วหน้าตายิ้มแย้มแต่เนี่ยหน้ายิ้มชัดเจนเลย อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็อยากให้กกตลองสอบถามดูนะครับว่า มันจะเข้าข่ายความผิดหรือสุ่มเสี่ยงไหมกับการแนะนำตัวด้วยการจัดให้มีมรสพหรือการลื่นเริงต่างๆ หรือไม่ ตามมาตรา77อนุ 2 แต่ผมไม่ได้บอกว่าการยิ้มพวกนี้ถือว่าเป็นการลื่นเริงนะแต่ผมแค่สงสัยครับแค่นั้นเอง ข้อที่สี่ นี่ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย ต่อเลยฮะมา ต่อข้อสุดท้ายเลยฮะ อันนี้ผมคงต้องอ้างอิงไปที่ท่านพันนิกาวานิชเพราะท่านบอกว่า ผมชอบ ครับ ว่ามีเจ้าหน้าที่และทีมงานของกกตได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่คอยเฝ้าสังเกตการณ์และรับรู้การจัดกิจกรรมในห้องจูปิเตอร์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เนื่องจากสถานที่จัดงานตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์การประชุม Impact เมืองทอง ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่กกตใช้เตรียมการเลือกตั้งสวระดับประเทศในวันถัดไปพอดี ผมก็เลยอยากจะถามท่านว่า เอ๊ะทำไมท่านไปตอบแทนไอรอท่านมีความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับไอรอผมประเด็นแรกก่อนนะว่าทำไมมันเกี่ยวข้องยังไงกับไอรอเพราะว่าเขาบอกที่ผมอ่านมาในหัวข่าวคือไอรอจัดไม่เป็นไรครับ เกี่ยวพันยังไงไม่ทราบ แต่ผมอยากเห็นหนังสือเชิญกกตมีไหมครับพี่ทินเคยเห็นไหม โอเค พี่โก้เคยเห็นไหมฮะหนังสือทิน ไม่เคยครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับเคยเห็นหนังสือตอบกลับของกกตไหมครับ ว่าจะไปร่วมงาน ว่าจะไปร่วม ไป งา สังเกต นจะส่ง การณ์ ใครไปครับ และที่ท่านอ้างว่าเจ้าหน้าที่และทีมงานของกกตเนี่ยผมขอถามนิดนึงครับ กราบกรุณาช่วยมาบอกชื่อนามสกุลของกกตท่านนั้นด้วย ว่าใครมาครับ แล้วใครแต่งตั้งให้ท่านมาครับ โอเค คืออย่าใช้วาทกรรมครับผมก็ไม่รู้จะกล้าตอบหรือเปล่านะ ผมก็ลองฝากถามไป ไม่ อันนี้ยุติธรรมแฟร์เพราะว่าในเวลาเดียวกันเวลาตอนที่ผมเชิญอีกฝั่งหนึ่ง ครั มา บผม ใช่ไหมครับเขาก็ถามคำถามแล้วก็อยากจะให้อีกฝั่งหนึ่งมาตอบ เช่นเดียวกันท่านสวทีนี้อย่างที่ผมบอกแล้วก็แฟร์ใช่ไหมท่านสวมีคำถามอะไรปุ๊บมาผมก็จดมาแล้วทีมงานผมจดเนี่ย ครับ แล้วเดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้ ครับ ต่อมาแต่นี่คือ 5คำถาม 5 ประเด็นหลักแล้วกัน 5ประเด็นหลัก ที่ท่าน ที่ผมสังเกตว่า สังเกต มันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะผิด แล้วอย่างนี้ท่านได้ไปยื่นกกตอะไรไหมเอาหลักฐานพวกนี้ไป ผมไม่ยื่นครับ เอ้าทำไมค ก็ รับ เมื่อกี้พี่ทินถามผมว่า ถ้าผมสลับกันผมเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะที่อยู่ โอ แล้ว เค 38 โอเคคือผมถามทิ้งท้ายอันนี้ผมทวนใหม่นะ สมมตินะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นคะแนนที่ออกมาแบบเนี้ยที่โอ้ออกมามีคนเขียนซ้ำๆกันน่ะแล้วก็แบบโอ้โหเป็น10คนเรียงกันเรียงลำดับแบบเนี้ยถ้าเกิดสลับขั้วสมมุติเป็นคน ผม ของพรรคประชาชนได้คะแนนแล้วได้เป็นสวแล้ว 138เลย แล้วท่านเป็นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ครับ ท่านเป็นฝั่งที่ตรวจสอบอ่ะท่านไม่เอ๊ะเลยเหรอฮะว่าเฮ้ยแบบนี้มันแปลกนะทำไมมัน ผมมาการกติกาครับ อ๋อ ผม ท่าน ไม่ ส ได้ วเขาเลยจะบอกว่าอ๋อโอเคก็จบไม่เป็นไร ผมไม่ได้หัวผมไม่ได้โกงครับ ผมมาตามกติกาครับ เข้าใจนั่นหมายความว่า แต่ถ้าสลับฝั่งกันท่านก็จะรู้สึก ผมก็ ว่า ไม่ร้องครับ ไม่ร้องด้วย ก็ผมมาตามกติกา ก็เขาก็มาตามกติกาไง
แล้วเขาจะมาใส่ความผู้ แสดงว่าท่านจะไม่สังเกตเลย หรือว่าไม่ตั้งข้อสงสัยเลยเฮ้ยมันประหลาดนะ สมมุติว่า 1 ใน 5,000 ล้านเนี่ย ถ้าเห็นสอบพิรุษอาจจะโกง ท่านสวจะตรวจสอบไหม ถ้าเป็นผมนะครับ ครับผม ถ้าผมเห็นวันนั้นนะครับว่ามันผิดปกติขนาดนี้นะครับผม walk out ครับเหมือนฟุตบอล ตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ วันนั้นดิ ตั้งแต่วันแรกเลย ผม walk out เลย แต่วันนั้นไม่เห็นมีใคร walk out นี่ครับก็ผ่านจากรอบเช้าเข้ารอบบ่าย ทุกคนก็ไปจับฉลากหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วพอผ่านการประกาศผลตอนคืนวันนั้นแล้วบอกว่าโกง ผมก็เกาหัวแงกๆเหมือนกันว่า แล้วทำไมคุณมันเป็นธรรมป่ะกับคนที่ถูกกล่าวหาเราคุยกันแบบนี้ครับเหมือนฟุตบอลนะครับแข่งจบก็ควรจะจบไหมครับแล้วไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่ปี 67 นะครับคุณทีนลองไปนึกดูดิปี 69 ที่ผ่านมาเนี่ยแพ้แล้วไงครับ QR ครับ QR ครับนับใหม่ครับ QR code เปิดกล่องครับคล้ายๆไหมก็อีกเหมือนกันมันคล้ายๆไหมคล้ายๆอะไรคล้ายๆแล้วว่าแพ้ไม่ยอมแพ้ก็ผมพูดให้ฟังกันแบบตรงไปตรงมาไงคือผมไม่ได้แบบไม่ได้พูดอะไรที่มันเหนือจากสิ่งที่ผมคาดคิดไว้สำหรับผมไม่ถ้าเป็นผมเป็นฝั่งน้อย เป็นฝั่งตรงข้ามไม่ฟ้องหรอกครับก็ผมจะไปจับอะไรเขาได้ แล้วถ้าสมมุติเกิดมันมีโพยออกมาแบบนี้ท่านก็จะไม่ฟ้องเหมือนกันหรอครับ ต่อให้เขามาพิสูจน์ว่า5 ล้านก็จะไปฟ้องทำไมครับ ก็ในเมื่อมันเป็นแค่ข้อสมมุติ แล้วผมก็ยังพูดเสมอว่าผมเป็นนักคณิตศาสตร์ตราบใดที่มีโอกาสจะเกิด ไม่ว่าจะล้านก็เกิดครับ มีอย่างเดียวที่ไม่เกิดครับ คือ พระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันตก แต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ ครับ การโกงเกิดขึ้นได้ไหมครับ ผมตอบไม่ได้ มันเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ ก็คือง่ายๆทุกอย่างมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้หมด รวมถึงการโกง แต่ผมบอกว่าถ้าให้ผมฟันธงว่านี่คือการโกง ผมตอบไม่ได้ครับมันก็ต้องพิสูจน์กันไงเพราะว่าสุดท้ายพี่โก้ก็พูดเอง อยู่ที่เงินอยู่ที่ผลประโยชน์แลก อยู่ที่เส้นเงิน ถูกต้อง ยู่ที่เส้นเงิ นั่ น นหมายความว่าถ้าวันนี้สถานการณ์กลับกันสิ่ที่ ผมไม่ฟ้องหรอก ไม่ฟ้องแต่สิ่งที่ ผมไม่ฟ้อง สิ่งที่ท่านทำคือท่านอาจจะต้องไปดูว่ามันมีเส้นเงินถ้ามันมีเส้นเงินไปถึงท่านฟ้อง ไม่ใช่ ผมก็ไม่ดูเส้นเงินด้วย เพราะไม่ใช่หน้าที่ผมครับ มันคือหน้าที่กกตครับ ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภา ผมไม่ได้ทำหน้าที่ก้าวไก่ายอำนาจหน้าที่ของคนอื่นครับ หมายถึงวันนี้ถ้ากลับตำแหน่งกันหมายถึงว่าท่านเป็นไอรอแทนสมมติท่านเป็นไอรอแล้วท่านดูเข้ามาในเรื่องเนี้ยท่ เอาว่าผมเป็นสวดีกว่าแต่เป็นสวอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าที่ไม่ได้ถูกกล่าวหาดีกว่า อ่า ผมไม่ฟ้อง แล้วผมก็ไม่สนใจด้วย เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ผมครับ มันคือหน้าที่กกตครับ ถ้าเป็นประชาชนคนหนึ่งผมก็เป็นห่วงนะถ้ามีสสหรือสวบอกว่าเรื่องการตรวจสอบว่าอาจจะมีการโกงหรือไม่ อันนี้เข้าใจว่าเรายังไม่รู้ว่าโกงหรือเปล่า แต่ว่ามันมีสอบพิรุษมันพอมีหลักฐานบ้าง ครับ แต่ถ้าสสหรือสวบอกว่าผมจะไม่ตรวจสอบ โอ้ไม่ใช่ เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ ไม่ใช่ อันนี้ผมเป็นห่วงนะ ไม่ใช่ ครับผม คำว่าไม่ตรวจสอบครับพี่เมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้คำนี้ ครับผม ผมใช้ว่าผมไม่ฟ้อง ไม่ฟ้อง ใช่ แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ตรวจสอบนะครับ ครับผม แต่ว่าจริง ๆ แล้วหลักหน้าที่อำนาจมันการตรวจสอบเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของสสสวอยู่แล้ว ในการที่จะตรวจสอบฝ่ายบริหาร แต่นี่คือองค์กรอิสระ ครับผม ซึ่งเขามีอำนาจหน้าที่ของเขาโดยตรง ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางคุณไอติมหรือใครก็แล้วแต่ทำอยู่ณตอนนี้ก็คือตรวจสอบตามหน้าที่ ผมก็ไม่ทราบ แล้วก็ยกไปให้ ใช่ กกตเพื่อจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง อันนี้ผมไม่ ตอนนี้ ไม่รู้ ทุกคนก็ทำ วัต ตาม ถุ ห ป น้า ระสงค์ ที่ ดีกว่า ผมไม่เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาเรียกว่าตรวจสอบไหม เพราะเขาเหมือนกับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกอะเขายัดข้อกล่าวหาฝ่ายเดียว แล้วของเขาล่ะเขากล้าเปิดเผยรายชื่อ300 คนที่เข้าร่วมประชุมไหมกล้าเปิดเผยไหมว่าวิสแบนที่คุณใส่เนี่ย อ่า ใครใส่สีอะไรบ้าง เรื่องนี้คุณที่ให้กกตตรวจสอบไหมครับเนี่ยเรื่องที่ท่านสวพิสิทธิ์ไล่มา5ประ ผ เด็น มไล่มาทั้งหมดเนี่ยผมพูดวันนี้เสร็จเนี่ยผมก็อยากจะให้กกตลองไปดูครับ คุณจะตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบอยู่ที่อำนาจคุณครับ ผมไม่ฟ้อง ผมแฟร์ๆครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะเท่านั้นเองเลยครับ แต่ตอนนี้มีสวที่จะไปแจ้งความคุณ อันนั้น คุณ มันไม่เกี่ยวกัน อันนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องการที่พาดพิงเขาพาดพิงคือการเป็นการดูหมิ่นอะไรก็ผมไม่ทราบ แต่ว่ามันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องกันกับอันนี้ แต่ผมแค่มองว่าอันนี้มันแค่ผมตั้งข้อสังเกต5 ประเด็นส่วนกกตจะหยิบจับประเด็นทั้ง5 ประเด็นของผมไปใช้ไหมผมไม่กล้าการันตี แล้ว เขาอาจจะไม่เอาเลยก็ได้นะเพราะผมตั้งข้อสังเกตเฉย แล้วท่านสวตั้งข้อสงสัยในกลุ่มที่ 11 ซึ่งเป็นกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมคือกลุ่มของท่านถูกต้องไหมครับ ครับ กลุ่ม11 นะครับ ซึ่งอาจารย์ลอย
นะชุนพงษ์ทองนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ก็มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ที่น่าสนใจบอกว่าในกลุ่มที่ 11เนี่ย ครับ มันมีเลขที่ตรงกันเนี่ย10 เลขถูกต้องไหมครับตรงกันทั้งหมด 18 ใบรวมถึงลำดับด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับลำดับแม่หรือแค่เลขตรงกันเฉยๆใช่ไหมเลขตรงกันเฉยๆนะ10 ถึง 18 ใบเลยก็คือ 141 เลข 10 เลข 81 เลข 104 เลข 75 เลข 130 แล้วก็เลข 76 ซึ่ง 76 เป็นเลขของท่านถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ แล้วก็มีเลข 83 เลข 131 กับเลข 53 พบตรงกัน 18 ใบนะฮะคุณผู้ชมมันกลายเป็นตรงนี้มันเขียนเลขตรงกันท่านไม่ได้สงสัยตรงนี้เลย พี่ทินเราคุยผ่านไปแล้วป่ะเมื่อกี้พี่ทินบอกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่เส้นเงินป่ะ อ่าฮะ แล้วทำไมกลับมาเรื่องนี้อีกแล้วล่ะ ผมบอกแล้วไงว่าผมทิ้งท้ายว่าผมว่าผมจะกลับมาถามเรื่องนี้ด้วย คือ ว่า ผมก็ตอบไปแล้วแต่ตอนต้น เลย รายการแล้ว คืออันนี้ผมไม่ไปตอบแล้วกันเพราะสุดท้ายมันก็อยู่ที่เส้นเงินครับถ้าใครมีเส้นเงินคุณก็ต้องไปชี้แจงกัน จบที่ตรงเส้นเงินเลย เอาถูกต้องผลประโยชน์แลกเปลี่ยนด้วยนะ ไม่ได้เส้นเงินอย่างเดียว คุณไปแลกเปลี่ยนสัญญาว่าจะให้ตำแหน่งเปล่าสัญญาว่าจะให้อะไรหรือเปล่า เส้นเงินในส่วนหนึ่งแต่ที่มันบอกว่าเนี่ยคุณไปสัญญาว่าจะให้คุณมาเป็นผู้ช่วยผมช่วยคุณแบบนี้หรือเปล่า ที่ผมหยิบตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะถามท่านว่าถ้าสมมติเกิดท่านเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วท่านเห็นตัวเลขแบบเนี้ยตรงกัน 18 ใบโดยมี 10 เลขตรงกันหมดเลย 18 ใบอ่ะ ครับ ท่านจะสงสัยแล้วก็ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมคิดว่าเขาโกงนะผมบอกเอา แต่สงสัยหรือเปล่ามันน่าสงสัยหรือเปล่า มันน่าสงสัยไหม 1 ต่อ 5,000 ล้านล้าน เนี่ย คือ น่าสงสัยไหม คือณตอนนี้เรา เอาอย่างนี้นะ เรามีข้อมูลอยู่สอง เางี้นะ เรามี พี่นะ ข้อมูลอยู่ เา สอง งี้ คุณ ผมมองตรงสงสัยหรือไม่สงสัยมันไม่ได้สำคัญหรอกพี่ โอเค เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับ อ่ะ ถ้าไม่มานั่งส่องใช้การแฮ็กข้อมูลมาดูเนี่ยผมถามว่ามีใครรู้บ้าง ท่านคิดว่ามีการแฮ็กข้อมูลเหรอ เปล่าผมแค่สงสัยไง สงสัย ท่านสงสัยมีการแฮ็กข้อมูล ผมว่า แต่ถ้าไม่สงสัยว่าคนข้างในกกตเองหรือเปล่าที่อาจจะเอาข้อมูลออกมาให้ เอ้าท่านพูดอย่างนี้นี่ หรือเปล่า พูดอย่างนี้นี่เขาผิดกฎหมายนะ อ่า เอ้า ผมก็ถาม เอ้า มันเป็นไป เอา ได้ พี่ก็ถาม หลาย ใช่ไหมล่ะผมสงสัยผมถามเหมือนกันถ้าเป็นผมเป็นฝั่งเพราะผมไม่รู้อะผมเอางี้คุณลองคิดว่าข้อมูลชุดนี้มันมาได้ยังไงก่อนดีกว่ามันมาโดยชอบด้วยกฎหมายไหมก่อนถูกป่ะแล้วอย่างที่ผมบอกอะผมพี่เวลาเขาประกาศปึ๊บทีละใบเนี่ยถ้าไม่มานั่งจดเนี่ยใครจะไปรู้ ก็เอาภาพจากภาพ ไม่ใช่ จากกล้องวงจรปิด ไม่ใช่ ของกกตไง เอาเหตุการณ์วันนั้นก่อน เอาเหตุการณ์วันนั้นก่อนลองจินตนาการว่า โอเควัด ที่เราไปนั่งไปนั่งแล้วเขาบอกเบอร์ปึ๊บอ่านมามันไม่ได้เรียงอย่างนี้10 แผ่นพร้อมกันนี่มันก็เรียงไม่อันนี้ก็คอยถ่ายทีละ มันก็เนียนอ่ะ ทีละ มัน ทีละ ถ่ายไม่ได้เพราะจะถ่ายได้ไงเราโทรศัพท์ไม่มี อันนี้ภาพเป็นภาพจากกกต อันนั้นก็ง่ายแต่ผม อันเนี้ย ถึงบอกว่า เนี่ย ถ้าถามผมว่าตอนที่ผมไปนั่งแล้วผมสงสัยไหมเขาจะมีการแบบนี้ มันไม่มีทางสงสัยหรอก เพราะอะไรในวันนั้นกลุ่มผมมีต้อง140 คน แล้วมันมีซ้ำกัน18ใบใช่ไหมแล้วมันไม่ได้บอกว่า18ใบแม่งเรียงติดกันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับฟึบมาอีกใบฟึบอีกใบเฮ้ยแล้วผมจะไปนั่งจับทำไมอ่ะถูกป่ะคือเนี่ยแต่นี่คุณเอา AI มาจับแล้วคุณก็บอกว่าอันนั้นอันนี้เขียนเหมือน โอ้โหผมก็ไม่รู้อ่ะคือผมก็ถึงบอกไงถ้าผมรู้สึกไม่ปกติผมออกมาแล้ว ผมไม่ไปนั่งไม่ไปนั่งเป็นนั่ง คือนั่นคือท่านไม่ปกติออกเลย บอกเฮ้ยมันผิดปกติกูออกแล้วไม่เอาไม่อยู่อย่างนี้ เอาก็ โอเค เอาอย่างนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังเลยนะ อ่า การเลือกตั้งที่เฮติเมื่อปี 2015 ครับ ท่าน ประชาชนเนี่ยประท้วงตั้งแต่ยังนับคะแนนไม่จบเลย แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ เลือกตั้งใหม่ แต่นี่คุณผ่านกระบวนการทั้งหมด จบวันออกคะแนนฟึบโกงโอ้นี่ต้องคุยเหรอครับเสียเวลาใช่ไหม อาจารย์โก้เชี่ยวชาญเรื่องของการสื่อสารทางการเมือง ไม่รู้อาจารย์โก้อ่านการสื่อสารของท่านสวในค ว่า รั้งนี้จะสรุ ด้ ป วยความเคารพนะครับท่านสวพิเศษดีแล้วที่ระบบสวไม่ได้เลือกตั้งจากประชาชน แล้วก็ผมก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องบอกก็ครับ คือประเด็นคืออย่างนี้นะครับด้วยความเคารพถ้าท่านสวจะซัดกับคุณไอติมซัดไปเลย จะซัดกับสวนันทนาซัดไปเลยนะครับมีตำแหน่ง สมมุตินะ มีตำแหน่งด้วยกันนั้นซัดไปเลยนะครับ แต่ผมขออย่างนี้ประชาชนจะคิดเห็นยังไงจะชอบไม่ชอบยังไงนะครับ เราก็ภาษีของเราก็เป็นเงินเดือน ภาษีของเราก็เป็นเบี้ยบำนาญสวัสดิการ ภาษีของเราก็เป็นค่าอาหารมื้อละ1,000 บาท ครับ สรุปแล้วเราก็คือเจ้านายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะซัดกันเอง แต่ประชาชนเนี่ยถ้าเขาจะซัดมาผมอยากจะขอแนะนำให้ยืดอกและรับและอธิบายไป ยืดอกและรับและอธิบายไป ไม่ต้องไปบอกว่าเป็นสารเตี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะยังไงก็แล้วแต่เราเป็นคนจ่ายเงินเดือนแค่นี้เองครับ แต่ที่เหลือก็ต้องขอขอบคุณที่ออกมา
ให้ข้อมูลแสดงความคิดเห็นผมก็เชื่อว่ารายการควรจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ใช่ สุดท้ายแล้วเราพูดและตอนนี้คุณทินให้โอกาสพูดเยอะมาก ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ครับ ประชาชนฟังไม่ฟังเป็นสิทธิของประชาชนและตัดสินใจ ครับ เพราะฉะนั้นชอบมากที่เชิญท่านสวมา แล้วต้องขอบคุณท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าท่านให้เกียรติมาเพื่อที่จะมาพูดและอธิบายในมุมของท่านนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรามีความพยายามในการที่จะเชิญ ครับ นักเรียนเชิญหลายท่านละครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของรัฐบาลเอง หรือว่าแม้แต่ท่านสวเองนะครับซึ่งท่านให้เกียรติมาตรงนี้ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้ตัดสิน เราไม่ใช่เป็นคนตัดสินว่าเฮ้ยผิดถูกไม่ใช่ แต่เรากำลังพยายามที่จะถามค้านด้วยแหละมันคือหน้าที่ของผมถูกต้องไหมฮะถามค้านท่านตอบได้ท่านตอบอะไรยังไงคุณผู้ชมตัดสินเอาเองว่าตกลงเนี่ย ถูกต้องครับ ถูกต้องไหมฮะอาจารย์โก้เราเอาแบบแฟร์ๆเอาแบบแฟร์ๆตรงนี้ แล้วพูดอย่างแฟร์หลายข้อสงสัยก็น่าสงสัยนะ ไม่เถียงเลยไม่เถียงเลย ถูกฮะ ผมก็อยากรู้ชื่อกกตที่ไปนั่งในห้องนั้นเหมือนกันก็ ว่า แฟร์ ใช่ฮะว่าในห้องนั้นจูปิเตอร์ Jupiter กกตใครไปบ้าง ใช่ครับ แล้วอยากรู้ว่าเหตุผลของการใส่ wristband คืออะไร สีอะไรคืออะไร อันนี้เป็นคำถามที่แฟร์มากนะ แฟร์ครับ ที่อยาก แฟร์ครับ รู้เราอยากรู้ เปิดชื่อได้ด้วยเพราะว่าเขาลงทะเบียนไง ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรยังไงนี่เป็นคำถามที่แฟร์ๆเลยนะครับส่วนการตอบคำถามของท่านสวเกี่ยวกับคำถามที่ผมมีว่าเอ๊ะทำไมเลขมันตรงกันอย่างนี้ท่านคิดอะไรยังไงท่านตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะท่านก็คงอาจจะแบบไม่อยากตอบแล้วเพราะตอบมาพักใหญ่ๆแล้วเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะคุณผู้ชมครับอยู่ที่คุณผู้ชมเลยว่าจะตัดสินอย่างไร ครับ แต่ที่แน่ๆความเชื่อมั่นของประชาชนณตอนนี้ อันนี้คือผมเป็นกลางแล้วพยายามที่จะสื่อออกมาเท่าที่ผมติดตามนะความเคลื่อนไหวทางด้านของโลกออนไลน์ด้วยจากคนรอบข้างด้วยจากหลายๆท่านด้วยนะความเชื่อมั่นกับตรงเนี้ยกับสวกับการทำหน้าที่หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยมันหายไป คือ อันเนี้ยสิ่งที่ท่านสวอาจจะ พี่ติ๋มครับ ต้องมองกลับมาว่าเขาไอความเชื่อตรงนี้มันหายไปพอความเชื่อมันหายไปปุ๊บเนี่ยท่านถามว่าแล้วสวทำอะไรเสียหายหรือยังยัง แต่ถามว่าความเชื่อมั่นของเขาที่มันไม่มีผมว่าอันนี้มันเป็นมูลค่าที่มันประเมินไม่ได้จริง ๆ นะท่านสวด้วยความเคารพครับ ด้วยความเคารพเหมือนกันครับ ถ้าเขาคิดอย่างนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำได้คือพิสูจน์ให้ชัดเลยว่า เราไม่ได้หัวเราไม่ได้โกงท่านต้องพิสูจน์ออกมาให้ได้หรือเปล่า ผมจะไม่รู้อะไรอ่ะ ผมไม่รู้ เมื่อเขาไม่บอกผมถามเขาไม่มีเขาบอกว่ามีข้อกล่าวหา ผมก็ไม่รู้จะไปพิสูจน์อะไร ให้อันนี้ผมไม่เกี่ยวกับท่านหรอกแต่กกตเอง ข้าใจ ควรจะ อันนั้น ส่งไปศาล อันนั้นจะส่งไปศาลก็อย่างที่ผมบอกครับเมื่อกี้เราคุยกันแล้วไงใครมีเส้นเงินที่เชื่อได้ว่าส่งครับ ก็ส่งครับ ผมก็พูดได้คำเดียว ถ้าเชื่อได้ว่านะครับ ว่าเขาว่ามีการซื้อเสียง แฟร์ แฟร์ อ่ะ แต่ถ้าไม่มี ก็ต่อ ข้อมูล ส่งไป มันก็เรื่องมันก็ไม่ควรจะต้องส่ง แต่ถ้ามันมีเส้นเงินเพราะว่าที่อาจารย์โก้ก็พูดอยู่แล้วมันเส้นเงิน คือถ้าใครมีเส้นเงินผมก็บอกได้เลยว่าส่งเลยครับ ผมมีเส้นเงินก็ต้องส่งครับ แฟร์ แฟร์ แฟร์ครับ แฟร์ รายการนี้มี2 คำที่พูดบ่อยที่สุด คือ 1 แฟร์2 สงสัย ผมนั่งนับ เอาแหละท่านสวไหนๆก็มาแล้วฮะ ครับ ได้ของดีจากรายการไป มีรางวัลให้ด้วย นะครับ โอ้มีลูกอมด้วยนะครับ แน่นอนฮะ เยี่ยม ของ เลย ดีฮะท่านสวนี่ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตท่านสวนะครับ กำลังเจ็บคอพอดีเลยครับ เดี๋ยวขอทานเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งนี้หลังจากที่ท่านสวอมไมบาซินไปเรียบร้อยแล้วนะน่าจะต้องดมยาดมกันนิดนึงแล้วนะท่านสวนี่นะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้วยอันโอสถคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนนะครับทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับท่านฮะถามแบบตรงไปตรงมาเลยทัวร์ลงท่านเยอะมาก ครับ ทัวร์ไม่ใช่ในการท่องเที่ยวของท่านนะทัวร์ ครั นี่ บ คือทัวร์ออนไลน์ที่ลงยับเลยบอกโอ้โหสวโทษนะฮะสีข้างทะเลาะบ้างแหละแถสุดๆบ้างแหละท่านฮะด้วยความเคารพทำไมท่านถึงออกหน้าออกตาในการที่จะปกป้องหรือเป็นอะไรนะเป็นหัวหอกในการมุทะลุดุดันในการปกป้อง ด้วยหน้าที่ครับ พี่ทีนอ่านแต่แรกครับ เอาอย่างนี้ท่านมีใครสั่งให้ท่านมาออกหน้าแทนหรือเปล่านี่คือคำถามยังไม่ต้องตอบนะคุณผู้ชมครับ
ผมขอไปที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะฮะได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คแบบยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสนะครับมาหลังจากทิพรสแล้วนะครับคุณผู้ชมผมขอไปต่ออันนี้สำหรับมนุษย์คนควรจะต้องมีไว้ทุกบ้านแต่อันนี้สำหรับใครที่เป็นทาสแมวครับคุณผู้ชมครับอาหารแมวผมบอกได้แล้วการเลือกอาหารแมวสักมื้อมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวเหมียวครับอาหารแมวเหมียวเหมียวอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนรักแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์นะครับสารอาหารครบถ้วนและสมดุลนะฮะถูกใจเหมียวให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้หาซื้อได้ที่ร้านเพชรช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับนี่คืออาหารแมวเหมียวเหมียวครับขอบคุณมากๆครับเหมียวเหมียวนะครับคุณผู้ชมผมจะอ่านผลโหวตนะฮะไอ้ผลใช่ไหมผลโหวตใช่ไหมผลโหวตของเราเนี่ยแต่ก่อนที่จะอ่านผลโหวตคุณผู้ชมช่วยโหวตกันเข้ามาหน่อยได้ไหมฮะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้โหวตนะครับมีคนคอมเมนต์ว่าอยากจะให้ผมอ่านผลโหวตต่อหน้าท่านสว ได้ ซึ่ง ครับ ปกติ ยินดี ผมอ่านอยู่แล้วนะครับ ครับไม่มีปัญหา อ่านอยู่แล้วเนี่ยคุณคิดว่าหัวสวมีจริงหรือไม่มีหรือไม่มีนะครับโหวตกันเข้ามาก่อนนะฮะแต่ผมขออนุญาตไปที่ห้องน้ำหน่อยนะฮะคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าห้องน้ำที่ดีนะครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับแอปซิโรโนผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมมาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดนะฮะและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอป Sireno หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้านชื่อว่า Thai Detergent Shop Thai Detergent Shop นะครับแอป Sireno ของดีนะครับมอบให้กับท่านสวและอาจารย์โก้นะครับขอบคุณมากๆครับแอป Sireno นะครับขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมสุดท้ายสุดนะฮะคอมเมนต์ต่างๆที่ขึ้นผมไม่แน่ใจว่าท่านสว ได้อ่านหรือเปล่านะฮะแต่ว่าคอมเมนต์ที่ขึ้นหน้าจอเพราะว่าเรามีนวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen เป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเสียบสาย USB Type C เท่านั้นเองฮะก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI นะครับใน Facebook Tero Digital นะครับใส่โค้ดไปรับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับขอบคุณมากๆนะครับ Brain Tech Tri Screen นะฮะท่านครับก่อนที่เราจะไปอ่านสุดท้าย ครับ ท้ายสุดว่าคนโหวตมาอย่างไร ครับ อาจารย์โก้ ครับผม อาจารย์โก้ถ้ามองคิดว่าทำไมท่านสวถึงออกมาอยู่ด่านหน้าในการ รับแรงกระแทกต่างๆ ผมตอบไม่ได้ว่าทำไมท่านสวออกมาอยู่ด้านหน้า แต่ผมขอขอบคุณและให้ความเคารพที่ออกมาอยู่ด้านหน้า เพราะว่านักการเมืองผมเชื่อว่าไม่ว่าฝั่งไหน ถึงแม้ว่าฝั่งรัฐบาลที่โดนทัวร์ลงประจำเนี่ยคุณควรจะออกมานั่งในรายการ และก็รับคำถามได้ตอบคำถามได้ ตอบคำถกคำเถียงได้ นี่คือนักการเมืองที่ควรจะเป็น ท้ายสุดแล้วประชาชนเชื่อไม่เชื่อใครอะไรยังไง เป็นสิทธิ์ของประชาชนแต่ควรจะออกมาสื่อสาร มีความกล้าหาญในการสื่อสารชั่วโมงที่ผ่านมาประชาชนคนดูก็เห็นชัดว่าเราไม่เห็นด้วยกันหลายเรื่อง แต่ก็ต้องยอมรับว่าท่านสวมานั่งอยู่ตรงนี้ และแลกเปลี่ยนกัน แค่นี้ผมก็ให้ผ่านแล้วในการสื่อสารทางการเมือง แทนที่จะซ่อนอยู่ในครม.ซ่อนอยู่ในสภาไม่มาพบประชาชน อย่างนี้ผมให้ความเคารพ แฟร์ให้ความเคารพในเรื่องนี้ครับ ท่านครับ ครับ กลับมาที่คำถามครับ ขอตอบ ทำไมออกหน้ามาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันขนาดนี้ 2 ประเด็นครับ 1. ผู้ถูกกล่าวหา 2. หน้าที่กรรมธิโฆษกกรรมธิการวิสามัญกิจการวิสภาเท่านั้นเลย ก็คือโฆษกวิปวุฒิ ถูกต้องครับ ก็คือส่วนใหญ่ที่นั่งในกิจการวิสภาเนี่ยถูกกล่าวหาเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คือทำหน้าที่นั้นแค่นั้นเองไม่ได้มีอย่างอื่นครับไม่มีใครสั่งครับทำด้วยตัวเองถูกกล่าวหาด้วยครับ เลยอยากจะออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง ใช่เลยครับถูกต้องครับ มันมีแน่นั้นเองไม่ได้มีอย่างอื่น แล้วท่านคิดยังไงกับคำถามต่างๆ ที่สังคมมีเกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆ ของการได้มาซึ่งสวในชุดนี้ครับ อย่างที่พี่ทินพูดก่อนรายการที่ก่อนเข้ารายการพี่ทินเชิญผมเนี่ยจัดรายการเลือกหัวสวมาเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งพี่ทินจำได้ไหม
ก่อนที่ท่านจะมาถูกไหม ใช่ ครับ ใช่ โอ้เป็นอาทิตย์นะครับ ไม่ต่ำกว่า 7-8 ครั้งถูกไหม ได้ความเคารพ ถูกต้องไหม ด้วยความสัตย์จริงถูก ทุ ค ก รับ คนก็ใส่ข้อมูลเข้าไปครับ ถูกครับ คุณฟังอะไรซ้ำๆเนี่ยคุณมีสิทธิ์เชื่อไหมครับ อือฮึ แล้วผมเพิ่งมาตอบนี่คือครั้งแรก ครับ ในรายการของพี่ทิน ครับ ถูกไหมฮะ ครับ แล้วเป็นยังไงครับ ไม่ต้องไปอ่านหรอกครับว่าผลเป็นยังไง อือฮึ ผมทราบอยู่แล้ว อือฮึ นะครับ แล้วผมก็ไม่ก้าวล่วงอำนาจหรือความตัดสินใจของประชาชนที่จะเชื่อยังไงก็ได้ ครับ เพราะสิ่งที่เขาได้รับฟังเขาฟังมามากกว่าผมพูดครั้งเดียว อือฮึ เขาพูดไป7-8 ครั้งแล้วครับ อือฮึ มันจะเป็นสิทธิ์แล้วผมก็ไม่ห้ามด้วยอย่างที่พี่โก้ว่าครับก็เขาก็ตัดสินยังไงก็ได้ครับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ส่วนถามผมว่าผมต้องไปอ่านคอมเมนต์ไหม อือฮึ ผมต้องไปอ่านผมบอกเลยว่า ผมไม่เคยอ่านคอมเมนต์ตัวเอง อือฮึ เพราะหนึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ผมรู้สึกดีขึ้น อือฮึ ถูกไหมครับ อือฮึ แล้วก็ผมก็ไม่ไปห้ามการตัดสินใจใครได้ อือฮึ ผมก็คงไม่นั่งไปตอบทุกคน ใครจะด่าว่ายังไงถามแบบวันเนี้ยคุณด่าแบบเนี้ยผมก็เห็นอยู่ในหน้าเบนเทคของนะครับแต่ถามว่าผมรู้สึกอะไรไหม ก็ไม่รู้สึกอะไรครับ ก็เป็นความตัดสินใจของแต่ละคน เราผ่านช่วงเวลาหลาย ๆ จุดมาถึงจุดนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องรับมันให้ได้ครับมันเป็นเรื่องเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้นะครับ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื้ออแล้วถ้าคนไม่เดือดร้อนจริงเขาจะมาด่าใครครับถูกไหมครับพี่ไม่เดือดร้อนพี่จะด่าคนอื่นทำไมครับถูกไหมครับแค่นั้นเองครับ แต่วันนี้ผมต้องขอบคุณท่านสวนะครับที่มาเอาละคุณผู้ชมจะมีความคิดเห็นอย่างไร อันนี้อยู่ที่สิทธิส่วนบุคคลของแต่ละท่านนะครับ แต่สิ่งที่ ทางรายการถกไม่เถียงเนี่ยตั้งแต่เราทำรายการมา5 ปีกว่าน่าจะ6 ปีใช่ไหมครับเราก็ยึดถือในความยุติธรรมในความแฟร์ของการเป็นสื่อในการเปิดที่พื้นที่ให้กับทุกท่านได้มาสามารถที่จะอธิบาย และเราจะไม่ตัดสินใครใดๆทั้งสิ้น ให้คุณผู้ชมฟังข้อมูลให้ครบถ้วน เพราะสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้คุณผู้ชมมีข้อมูลให้มากที่สุด ครับ ก่อนการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ มีหลายเคสในอดีตนะครับที่เป็นข่าวดังมากๆเลย แล้วก็มีการตัดสินจากสังคมจากโลกออนไลน์ไปแล้ว ถูก พอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคุณผู้ชมครับ ผ่านกระบวนการผ่านเวลาพอเรื่องเงียบไปแล้วผ่านเวลาจริง ๆ ในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม หลายเคสนะครับที่ออกมาอ้าวมันไม่ได้เป็นอย่างที่สังคมเข้าใจตั้งแต่ตอนแรกนี่ ถูก เพราะมันมีรายละเอียดต่างๆ ที่อยู่ในสำนวน แต่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นเคสนี้นะฮะไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเนี่ยมาอวยสวไม่ใช่ผมกำลังจะบอกว่าเราต้องมีหลักการใช่ไหมอาจารย์โก้เราต้องมีหลัก เราต้องมีหลักการ เราต้องมีหลักไม่ได้พูดแทนสวและไม่ได้พูดแทนฝั่งตรงข้ามสวแต่จริง ๆที่อยากได้คืออยากได้แขกรับเชิญที่มารายการแล้วมา ครับ พูดคุยกัน ครับ วันนี้หวังว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับสวท่านอื่น ครับ ที่เรากำลังเรียนเชิญ อาจจะรบกวนท่านโฆษก ช่วยบอกท่านสวท่านอื่นๆด้วย ถ้าสะดวกนะฮะรับสายทีมงานของเราบ้าง แล้วก็ให้เกียรติเราบ้าง ครับ ไม่มีเราไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะท่านสว ครับ ครับโอเคนะฮะ ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ อ่ะ ครับ ผลโหวตฮะสั้นๆนิดเดียวก่อนจากมา คุณคิดว่าสวมีจริงหรือไม่ไอ้ยะมี 98%ครับท่าน ก็ นั่นเขาคิด ไม่แปลกหรอกครับ ไม่มี 2% เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเองก็เปิดไป5 ประเด็นนั้นน่ะให้เขาคิดอยู่แล้ว จริง ๆ ควร100ด้วยซ้ำไป จริง ๆ ควร น้อยใจ 100 มาเนี่ยตัดเพราะอะไรหรือเปล่าท่านสวพิ เพราะ สิทธิ์ เพราะว่าคุณก็ตรวจสอบอีกฝั่งหนึงด้วยสิ อ่ะแน่นอน ถูกไหมคุณ นี่ ก็ โดนแน่ๆผมถามแน่ๆ ฝากเลย เพื่อความแฟร์ใช่ไหมอาจารย์โก้ ฝากเลยครับ ผมเห็นเขาจดไว้แล้วจด จดไว้ จดไว้แล้วผมรู้ว่า เอา ขอรายชื่อ 300 คนให้ จดแล้ว ผมดูนิดนึงเนี่ยอันนี้ผมขอเลย เอาแฟร์ แฟร์ เอาแฟร์ นะโอเค ขอบคุณครับท่านสว ขอบคุณครับ อาจารย์โก้ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือตัวพิเทงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ